มาแล้วกะแนะเปิดฮะเสียงนาฬิกาคุณเสียงนาฬิกาดังปุ๊บคือเราเปิดเลยเราต้องมีนาฬิกาพี่เป้ได้สตรีมวะสตรีมอยู่จ้ะพี่เป้ได้สตรีมวะก็สตรีมอยู่นี่ไงหาอะไรหาสอะไรตรีมตอนไหนผมไม่เห็นรู้เลยไม่เห็นรู้อะไรกันเนี่ยสตรีมแล้วเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยไหนวะสตรีมไม่รู้ ดีครับเนาะคิมคนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแบบคิมคนเดิมนี่ใครเนี่ยฮะคิมใช่ไหมแน่คิมคนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงด้วยไปเล่นรหัสของป้าสาวก่อนจะเล่นพอกลับมาเล่นรหัสตัวเองแล้วแบบจะกาดลงเลยทำไมอะใครก็รหัสมันสตรีมต่างตอนนี้นี่คือเพื่อนหายไปใครเพื่อนหายไปบ้างตอนแรกมีโดเรมอนจัดไปเดี๋ยวตอนนี้ปั๊มก่อนผมไม่ได้อยากเล่นอ่ะทำไมไม่ปั๊มด่านนั้นอ่ะไอด่านสปีดอ่ะช้าจังเบยอะไรช้าจังเบยด่านสปีดปั๊มง่ายกว่านะมันตกเร็วด่านสปีดหรือด่านสปีดเราปั๊มเสร็จแล้วใช่เหลือแต่ด่านเนี้ยผมอ่ะอ๋อนี่คิมเองใช่ไหมคิมคนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนเล่นก็งงกับชื่อเลยอย่าลืมดิก็เราเปลี่ยนชื่อมาไม่ใช่เหรอฮะเปียโรดำดูแลอะไรเนี่ยเมื่อวานรู้สึกผิดมากจู่ๆไว้เมื่อวานทำอะไรผิดไม่มีใครรู้เมื่อวานไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้พี่แอบเล่นนอกรอบไม่มีใครรู้นั่นพี่เป้นะไม่มีใครรู้หรอกรู้กับ2 คนไออาร์มยังไม่รู้เลยว่าพี่เล่นด้วยเล่นกับมันอยู่อะพี่เป้เมื่อวานไม่มีใครรู้นะไม่มีใครรู้เรื่องเมื่อวานความผิดเล่นอะไรบ้ามีพิกเกอร์รู้เฮ้ยปีกสีแดงหมดเดี๋ยวบอกพ่อก่อนว่ารับปีกสีแดงเลยนะอย่าบอกนะที่พี่เป้หายไปจากท็อกก็ไปสตรีมอีกท็อกไงคือไปสิงที่ท็อกของใครวะฮะเป็นท็อกกลุ่มพี่เองแล้วหนูก็ไปเสือกเลยนั่นแหละนะดีมากก็พี่ให้ไปนี่ก็ถามไงว่ามาไหมมาก็ได้ไม่ได้ว่าไงเห็นไหมเมื่อวานนี้พี่อาร์มไปได้หญิงมาด้วยไปได้มาตอนไหนวะน่ะได้มานะมึงอะไรนะไปได้แบบไหนมาวะน่ะไปขอเป็นเพื่อนเฉยไม่ได้กันเร็วกันจังเนี่ยอยู่ในท้องเนี้ยกลายเป็นหัวแดงแล้วพี่อาร์มปรับให้อัตโนมัติตอนนี้พี่ปั๊มอยู่เนาะเดี๋ยวรอพี่ปั๊มเสร็จก่อนหรือว่าจะเข้ามาปั๊มกับพี่ก็ได้เนาะแต่ว่าพี่ปั๊มเสร็จพี่ก็ไปแล้วเนาะปิดเสียงก้าวใช่ลืมปิดเสียงมันก่อนก้าวมีอะไรก็พิมพ์นะพี่ปิดเสียงไว้โอเคเรียบร้อยแล้วพี่ปิดเสียงเองไว้ละไม่มีใครได้ยินอ่ะอย่าเพิ่งด่าหนูแน่ๆพี่บีช่วยแย่จริงผมไม่ได้แย่ฮะผมแค่เลวเฉยไม่คงด่าพี่บีแม่งจะพูดทำไมวะเฮ้ยขอบฟังก่อนเกิดกลับมาแกล้งฉันแป๊บทำไมตัวเกมมันเหลือแค่นี้วะเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวขอแก้จอเกมก่อนปั๊บไหนวะเกมแคปชั่นทิวเนอร์โอเคเรียบร้อยดึงกลับมาภาษาอะไรวะเนี่ยหายไปไหนวะไม่ใช่นี้ไปไหนวะเนี่ยหน้าเกมหายพี่บีจะแสดงหนังเองปีกไหนวะปีกที่ใส่อยู่เหรอก็ไอ้นี่ไงไอเวลาเลื่อนยศแล้วมันได้ของมาพี่ก็เปิดจากนั้นแหละมันได้ปีกถาวรมาเลยเนาะชิบหายเลยแต่ปีกดำแล้วไม่มีปีกแดงใส่แล้วแป๊บนึงแล้วไอจอเทลพี่มันไปไหนวะก็อันนี้นี่ว่าไปไหนวะเนี่ยจอเกมแม่งหายเลื่อนหาเร็วแม่งเลื่อนไม่เจอเปิดแม่งแค่นี้ก่อนแล้วค่อยว่ากันใส่ของปีเป้นั่นนะสิปีก็ไม่รู้ปีพูดอะไรนี้เกมแคปชั่นแคปชั่นเกมไหนว่าเกมแคปชั่นเลือกเป็น Windows เลือก
เกมเทลโอเค ปีกดำหมดอ่ะไม่ใช่ปีกดำหมดปีกแดงหมด เหรอ ปีกแดงหมดแล้วคุณจะใส่อะไรอ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยหวานมากเลย นั่นน่ะสิ ตบตาไปก็ปีกดำเหลือ อ้าว เก้า น้ำมาเหรอสวัสดีจ้าน้ำจ๋า มีค่ะ ต่อไปปีกดำก็หมดตามไป ไม่มีการบ้านเหรอเราเนี่ยน้ อันนี้ไม่มีดีใจ ำอันนี้ไม่มีดีใจดีด้วย ยินดีด้วยจ้ะ หนูก็ไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีส่งครู ไม่มีไม่มีส่งครูเหมือนมุกมันคุ้นๆนะ ไม่ใช่วันนี้เขาซ้อมกีฬาสีก็เลยไม่ได้เรียนก็ไม่มีการบ้าน เหรอ โอ้ยแหมไอเด็กนี่เบามาซะเร็วเลยเนาะ อีซะอีก ก้าวไม่ต้องมาตายใกล้พี่ก็ได้นะไปตายห่างๆพี่แหละดีที่สุดแล้ว ทำเสร็จยัง ฮะพี่อยากแยงเอง เสร็จยังเสร็จยัง อะไรเสร็จยังเอ่ย เล่นอะเสร็จยัง เฮ้ยอย่าลืมนะบีวันนี้เรามาเล่นอะไร เล่นอะไรวะ เฮ้ยที่คุยกันไว้เมื่อวานไงลืมแล้วเหรอลืมไปจังวะฮะ เล่นอะไรวะเป็นหนึ่งก่อน อายุก็แค่นี้ทำไมเราลืมง่ายจังอ้าวเทลไงเทลด่านไหนอะเคยได้ยินพี่บีพูดว่าคำว่าลืมจะได้ยินจากปากพี่บีบ่อย คำว่าอะไรนะ คำว่าลืม คำว่าลืม มึงยังไม่อายุเยอะนี่หว่าลืมไม่ได้วะ นั่นสิฮะ นอนวันเดียวมันก็ลืมแล้วมันไม่สำคัญต่อชีวิตอะจะ แม่งติดกับคนไอ้นั่นสิกูว่า มันไม่สำคัญต่อชีวิตก็ลืมไปนั่นแหละ พี่ไม่ใช่พี่เป้ปอประมุกนะเป้ปอประมุกพี่บอกแล้วพี่ชื่อเป้ไปไหนก็ไปไกลๆได้ยิ่งดีนะ โอ้ยคุณจะโดนเตะไหมเนี่ยค้างอีกอยากเล่นดำใหม่ในเกาหลีแล้วอะ ก็เล่นสิบอกแล้วพี่ล่ะ โอ้ยของใหม่ในเกาหลีแม่งเทสแบบสายเทพ ขนาดนั้นเลย อยู่ได้สายฟรีก็อยู่ได้โอ้ จริ อง ยากไปเล่นเที่ยวเกาหลี ขนาดนั้นเลย อย่าก็โหลดมาหรอก แคสด้วยไงเขามาแจกแคสด้วยไงเขาท เออ ำ เอาดิมันดีตรงนี้เลยสายฟรีอยู่ได้ แล้วแถมของมันออกง่ายมาก พี่ออกง่ายกว่าของอีกกดออกจากเกมเลยง่ายจบเรียบร้อยเย่ฮึ ไม่ต้องมายุ่ง อะไรเนี่ย เฮีย ซึ่งพี่จะขี้เกียจอ่าน ทำให้เกมค้าง ไอ้ก้าวพิมพ์มาขี้เกียจอ่านมาก ไม่ต้องอ่าน โอ้โหจำได้แม่นเลยโอ้โหสุดยอดจำได้เหมือนกับก๊อปวางอะไรประมาณนั้นเลย แป๊บนึงทำไมกดเลดี้กันโคตรไวเลยวะเนี่ยฮะรบกวนถามให้ผมดีครับมันเสียงโปเกมอนกวนใจผมมากเลยอ่ะ เจ๊ครับถามให้ผมดีเสียงโปเกมอนกวนใจผมมากเลย เกม มาจากไหนหรอก พี่เป้เกมค้างว่ะ เหรอ กูเปิดตอนไหน นี่ไงหลุด ไม่เปิด หลุดเลย ไม่ค้างแม่งหลุดเลยปวดหัว ไม่ได้ของเจ๊ฟุกเนี่ยแหละฮะ ก็โทรศัพท์พี่กู ชื่อในท้องชื่ออะไรฮะชื่อในท้องชื่อคนหรือชื่ออะไรเอ่ยชื่อท้องมาแล้วสวัสดี ชื่อ จ้า ไอดีหรือว่าชื่อห้องท็อก ชื่อ ID หรือชื่ออะไรเนาะพิมพ์มาให้ถูกลบแล้วโอเคไวมากเลย โอ้โหเชีย เมื่อวานไม่มีคนดูพี่เป้ก็สงสาร ดีละลบละเมื่อวานมีปัญหาทางตรงข้ามระยองตรงข้ามระยองวิทย์ขัดข้อง คนระยองเท่านั้นถึงจะเข้าใจมุกนี้ คืออะไรวะ คนระยองเท่านั้นถึงจะเข้าใจมุกนี้ เป้เล่นไลน์ให้มันรอบรู้หน่อย เล่นไลน์ก็เล่นอยู่นะ ปักอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนี้คนเกาหลีไม่มาเลยอะเหงา ขนาดนั้นเลย โอปป้าไม่มาเลยอะคิ โอ ดถึง ป้าซะด้วยแป๊บโอป้าด้วยนะโอ้โหโอป้าซะด้วย ไม่เห็นโอปป้ามาเลยอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่เขา พี่ก็เป็นเหมือนกันนะพี่ก็เป็นนะ
อบปลา พี่แม่งคนไทยไม่เอาอ่ะ ไม่เอาด้วยอบปลาเลยนะ เขาก็ไม่มาเลยคิดถึงมาก ขนาดนั้นเลย ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเข้ารหัสยังไง ก็กดใส่ไอดีกับพาสเวิร์ดไปสิแค่นั้นก็เข้ารหัสได้ละ นี่ละ จะไปยากอะไรเนี่ย แล้วก็รหัสนี้แล้วก็เอาเชี่ย POM ไปเป็น C4 อาจจะปัจจุ CPM บันเฮ้ฮ่าโอ้โหเย่โยโย่เนี่ย พี่เต้เมื่อไหร่จะเล่น RV ได้เนี่ย นั่นน่ะสินั่นน่ะสินั่นน่ะสินะ ไม่อยากเขาด่าดีนะที่เซฟมันแดง เนี่ยครับเจฟฟุกครับเสียงโปเกมอนมาจากไมค์เจฟฟุกอะฮะ พี่คุยกันทางไหนอ่ะทางกาลีน่า ทาง มั กาน ลี ไม่ใช่ น่า เสี ท ยง อก โปเกมอน ใช่ครับใช่มันเป็นเสียงเพลงอันหนึงของโปเกมอนจริงๆนะฮะ มันไม่ใช่ไอ้เหี้ย เหรอฮะ มันคือเสียงรถไอติมวอล ไม่ใช่ไอติมวอลไม่น่าใช่ มา เหมือนคนมองเกาพูดอยู่ แม่งคิดแม่งหยุดออก ง มาง เองก็เมากาวอยู่ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เตะ ฮะ ไม่นะพี่เป็น ออกมา คลิปอะไรฮะ คลิปได้หลุด ที่ชื่อว่าเขาหลุดออกมาเขาเป็นล้อเลียนโอวัตมา เหรอฮะ อุ้ยหน้าเผือก อยากจะรีบเข้าไปดูมากเลยนะ ไปเกียมฝรั่ง ซึ่งบีลืมหรือยังว่าวันนี้เราจะเล่นแมปอะไรกัน รู้จำได้แล้ว โอเค เพิ่งจะรู้เมื่อกี้ เพิ่งรู้เมื่อกี้ โอวัตแล้วกัน เออ มีกดไลน์มา นี่ถ้าไม่เตือนหนูก็ลืมนะลืมสนิทเลยอ่ะ ถ่ายเพลงไปเล่นโอวัต จะดีเหรอฮะ กูอยากเล่นดีกว่า อยากเล่นโอ ตั้งในกับ วอต บั แต่ ญ ไม่ ชี มี ผม ตั อะ ง ฮะ ค์ จะดีเหรอฮะ อยากเล่นโอวอตแต่ไม่มีตังค์ หลานพี่ชวนเดินเอามาให้ ต้อง ดู การ ชื่อในท้องชื่ออะไรชื่อในท้องนี่มันคืออะไรวะ ชื่อในท็อกคือไอดีท็อกอ่ะ ชื่อพี่อะ ก็ไอดีท็อกของคนในเจ้า เนี่ย ขอ ไอ้ ง เป๊ะ ฮะอะไร หลาน นะ พี่ เจ๊ ชวนเขายังให้กูยืมเอาเงินเขาเลย ขนาดนั้นเลยนะฮะ แต่เขายอมซื้อให้กูเลย อืม เขาก็เลยเอาอันนี้ให้กู เหรอฮะ เดี๋ยวได้ ซึ่งถึงผมจะมีเกมแต่ผม สเปคคอมสเป ใช่ คโน้ ครั ต บ บุ๊กไม่ไหว ดีจ้าสวัสดีครับน้องสวัสดีฮะ เรารู้ดีว่าโน้ตบุ๊กมันเล่นไม่ได้ นะ ถึง รู้ จะ ดี ป เธ รับ อใจร้าย ถึงว่าจะปรับให้ต่ำแค่ไหนมันก็เล่นไม่ได้ ใช่เลย คงจะบอกให้กูคงพวกเอคงจะยากหน่อยนะที่จะได้เกมมา ถ้าจะซื้อเกมต้องซื้อคอมก่อน นะถ้าจะซื้อเคก็ต้องเตรียมกันก่อน ก็ซื้อเกมสตรีมด้วยสิ ก็คงจะไม่ได้ซื้อแล้วครับ สเปคคอมแม่งไม่อำนวย อยากจะหาโหลดดูสิในสตรีมเล่นแล้วหรอกฮะ พี่เป้เล่นด้วยดิ ได้อะไรฮะ ได้อะไรเราเนี่ย ได้แล้ว ได้อะไรเอ่ย พาสเวิร์ด พื้น คือ3 ตัวเนาะ ซึ่งพี่เป็นห้องปั๊มเนาะ ชื่อห้องอะไรวะชื่อห้องอะไรวะ โถเอ้ย ชื่อห้องอะไร เถ อะ อะงั้นเดี๋ยวไว้ที่หลังแล้วกันงั้นขอเป็นขอ ชื่อ ติด ห้อง ตั้ง อะไรอะพี่ ติด เป้ ตั้งดูหน้า ชื่อห้องอะไร ก็ตามพี่มาก็สิ้นเรื่องละ เป๊ะ มัน เดี๋ยว มีชื่อเหรอวะ เป๊ะ ฮะ ขอติดตั้งดูหน้าก่อนนะมา เฮ้อลูน่าไหนฮะ ขอเซอร์ไพรส์นี่แหละ เอ้า ปล่อยตัวดาวน์โหลดแล้วเหรอฮะ แต่มันแค่เปิดเว็บมันยังโหลดไม่ได้หรอกพวกมึงก็ลองดูดิ พี่เป้ ครับ แต่กูได้ของคนหนึ่งมาเขาให้กูมา นั่นไง ชื่อห้อง00 เป๊ะก็ลองเข้าเว็บมันไปดูดิว่าใช่หรือเปล่าล่ะ ใช่ครับใช่ มันไม่มีให้โหลดครับใช่ เพราะผมเช็คอยู่ตลอด เพราะเตรียมโหลดทั้งวันเลย เกมโหลดทั้งวันมึงก็โหลดไม่ได้อยู่ดี ก็ใช่ไงฮะ โหลดไม่ได้อยู่ดีฮะ แล้วทำไมพี่จิวเขาโหลดได้วะ นั่นสิครับ แต่กูแต่ทันเรื่องได้ตัวเกียร์มาอย่างง่ายๆเลย นั่นด้วยเห็นไหมฮะ เขาให้กูมา ถ้าได้ตัวเกมมาก็แสดงว่าเข้าเล่นได้ เย้ สิครับ ยังไม่ได้ไม่ปิดเซิร์ฟอยู่เลย อ๋อนึกว่าเข้าเล่นได้ แหมมึงจะตกใจไปทำไม ปั๊มน้ำบีนะ ไอ้เจ ขี้เกียจปั๊มว่ะอยากเล่น ไล่วะเขามาปั๊มกันอีหนู จะจบแล้วเหลืออีกไม่กี่ตาเอง ไอ้กีตาร์บอกมา ประมาณ10 10 ไอ้ ตา เก้า 10 ไอ้ ตา เก้าไอ้เก้าเหลือกี่ตา 10 จุดอีกกูถามว่ากี่ ตา ตาไม่ 10 ตา ไม่ได้ เอา บอก อีก9 ตา ไอ้เก้าเหลือกี่ตาเว้ย มันบอก1นั่นไงมันเขียนมาบอกอยู่1 หนึ่ง โอเค41โอ้สี่เอ็ดตาเลยเหรอ ไม่ใช่41นี่คือรอบที่ผ่านมาแล้วเหลืออีก9 ตา เฮ้ยตกใจ
โอ้โห เราเน้น EXP ครับชื่อเกม Arriver นะฮะ เฮ้ยเราเน้น EXP ไว้ก่อน ชิทำไมทำตัวอย่างงี้เราเนี่ย ก็เน้น EXP ปั๊มสี่ก็เนี่ยปั๊มอยู่ปั๊ม EXP ไม่รู้กูก็นั่งอยู่ตรงนี้กูไม่ทันแทบจะไม่ได้หยิบเลย ครบแล้วเหรอของก้าวโอเค นั้นก้าวคนแล้วก็ใส่หัวไป เหมือนมันรู้หน้าที่มันหายไปก่อนเพื่อนเลย ใครชื่อไอ้นั่นอะอะไรอะอะไรจ้าอะไรสักอย่างเนี่ย ทำไมพิมพ์มั่ว พิมพ์มั่วจ้าสีฟองสีฟองคุณรู้เขาคือใครวะ ฮะ เขาคือใคร เขาคือ เองก็ลองดูในเทลบุ๊กพี่สิเดี๋ยวเองก็รู้ว่าเขาคือใครอะ อ๋อโอ้นะโอ้นะ จ้ะ เอ้ยมีไอดี อะไรฮะเนี่ยไอดี ไม่ได้หมายถึงไอดีกูเรียกไอดี อ๋อแล้วฮะ ที่อยู่ในท้องเนี่ยมึงได้ยินไหม ต เนี่ย กใจนะ ยังอยู่ครับยังไม่ตายครับ มันจะเล่นเกมอะไรได้บ้างวะเนี่ย โอ้ยรีบเปิดเถอะอยากเล่นโอ้ มีไอดี งั้นเดี๋ยวหนูออกก่อนแล้วกันให้พวกพี่ปั๊มเสร็ โอ จ เคโอเคเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จบละ บ้องบ้องบ้องพี่บ้อง ไปสร้างห้องเตรียมเลย หรือไม่ก็เองก็ไปเล่นอะไรรอก่อนก็ได้น่าจะนานอยู่เหมือนกัน ไอ้เฮียเมื่อวานรู้สึกจุกยังไงก็ไม่รู้สึกผิดมากพี่เป้เงียบๆไปนะว่าเราทำอะไรไปเมื่อวาน อ่า จะร้องไห้จุกเสียนเลยอ่ะ เอ้ย เล่นไหนดีเล่นกาดอยู่ไหมอย่างเดียวพอเมียดุ แนะลืมถามเลยคลิปที่ถามนี่จะเข้าหรือยังไงนะฮะถามชื่อท้องนี่จะเข้าท้อง อย่าง เหร นี้ได้ อ ปะโอ้ ใครแอดเพื่อนมาเนี่ย ไม่ใช่ตัวเรา เป้เก่งเลย ครับผมอะไรฮะ พอพูดถึงอีสปอร์ตก็อยากแข่งซะละ แข่งอีสปอร์ตแล้วฮะ อยากเล่น มีสปอร์ตเหรอ อยากเล่นลักโกเนสไง ดัก ไม่ เน ได้ ส เล่นนานด้วยกัน แล้วครับดักเนส กูไม่ได้เล่นนานละ ก็เดี๋ยวรอมันเปิดเซิร์ฟใหม่ก่อนไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเห็นได้ข่าวว่ามันจะปิดตัวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเปิดใหม่อีกที ผมก็รออยู่เหมือนกันฮะ ซึ่ง มันก็คิดถึงนะเนี่ยก็อยากจะเล่นต่อ อืม เก็บอะไรอ๋อ แจกของหน่อยรอกิจจ้า อ้าวไอ้เหี้ย เนาะ เกมอะไรอ่ะ ดักเนส เกมอะไร มันเป็นเกมแนว Dragon MMO เล่น RPG แล้วเคย เล่น เล่น แล้ว แล้ว เคยเล่น แต่แม่งตอนส ไอ มัคร เซิร์ฟนู่นอ่ะเซิร์ฟเก่านู่นอ่ะเล่นใส่ไอ้นั่นเรด ฮะ โคตรชอบ เป็ดจำได้ไหม ว่าอะไรครับ ตอนเปิดครั้งแรกๆแม่งโคตรฝักยากเลย ใช่ครับสมัครโคตร เฮ้ย ยา ส ก มัคร เลย ยากมาก ลักก็เนสดิจุดแรกแม่งโคตรสมัครยากนั่งอารมณ์มันเสีย สมัครก็ไม่ใช่สักทีจนได้ โย แต่ยุคนี้ไม่ต้องสมัครยากแล้วคือสมัครง่ายแล้ว อืม ตอนนี้มันน่าจะเปิดแล้วล่ะ มันแค่รีบูตใหม่ เหรอฮะ เฮ้ยไม่เก่าชิบหายก็น่าจะรู้จักที่หรอ ครับ ไปก่อน มันรีบูตใหม่ ไอ้อีได้แล้ว ครับผม
มึงจะคิดทำไมเนี่ย นั่นน่ะสิว่าแต่อามันหายไปไหนเนี่ยปกติมันน่าจะมามันน่าจะโผล่มาละ หายช่างมันเถอะ ปกติมันจะโผล่มาพี่เป้ครับ อะไรครับตอบกลับนี่เลย ไอตัวกวนตีนสุดไอ้ แหมแนว APS ภูมิใจนำเสนอเลยนะเนี่ยยอดเลยเนี่ยเกมรับก็เน็ตกูเล่นเป็นตัวนี้เลย ฮะอะไร กู ฮะ กูใช้ฮานอยอย่างเดียว เป็นสายเวท กูก็เล่นสายฮานอยนี่แหละ ครับ แล้วไปแชทสายอะไรเรื่องครั้งแรก ธนูครับธนูเหมือนกันครั้งแรกฮะ เหมือนกันเลย ก็กูรู้สึกว่าผิวมันขาวดีก็เลยชอบดีสนใจ ผิวมันขาวดี แล้วมันเป็นตัวที่น่ารักด้วยไม่แพ้กันเลยสนใจน่าสนใจตัวเนี้ยเกิดเรื่องไอ้ตัวนี้แหละ เหรอฮะ ตอนแรกก็นึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถฮิวเลือดได้ก็เลยเลือกมาตอนแรกเลย ตัวไหนฮะ ก็เลยนึกว่าฮานูมันฮิวเลือดได้เหมือนกันในเกมเอลซ่ามันฮิวเลือดได้ไง อ๋อกิจตอนไหนเหรอก็เดี๋ยวพี่ประกาศบอกเข้าไปในเพจ แล้วก็เข้าไปในไลน์กลุ่ รู้ ม ผล เนาะ เลย ครับ เล่นไปรู้ผลเลยรู้ปากอย่างไรเพื่อน อะไรครับเกิดอะไรขึ้นฮะ ไม่มีฮิวไม่มีสกิลที่สามารถเพิ่มเลือดให้พวกตัวเองเลย ครับ ใช่เลยฮะมันมีสกิลอะไรนะฮะมันจะมีสายเตะกับสายยิงฮะตอนเปลี่ยนคลาสอีกที พี่รู้ว่าแล้วเราจะมาเล่นด้วยกันแล้วเป้ยังเวลไหนอยู่ เท่าไหร่วะไม่แน่ใจฮะ กูแค่เลเวลแค่13เอง ผมถึงตอนเปลี่ยนคลาสแล้วครับตอนเนี้ยรอเปลี่ยนคลาสแต่เปลี่ยนไม่ไหว ซึ่งตอนนี้ผมเล่นตัวสายเวทครับ สายเวทมาสู้กันไหม ฮะจะดีเหรอครับ จะดีมากเลยเพราะว่ากูแม่งมียศ2เพชรเลย หืม ในสนามต่อสู้มันจะมียศบอกอยู่ว่าเป็นยศอะไร ตอนแรกทุกคนจะเป็นยศที่แบบว่ามันเป็นไข่ใช่ไหม ไม่แน่ใจครับ เพราะว่ายังไม่เคยลง PVP เลยฮะ PVP นี่แม่งมันจะมีคนเก่งๆทั้งนั้น ถึงจะใส่ของบวกเลือดอะไรมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก อืม มันจะเท่าเทียมกันหมดเลยเข้าใจยัง ครับ ไหนมาดูกัน รู้สึกว่าลูน่าจะต้องไปที่นี่ไปที่นัดเอาไว้ภายในเวลา 13 นาฬิกาโอ้13 นาฬิกาไปรับไอเทมโค้ดของลูน่าใครอยากไปก็ไปรับล่ะ ที่นี่ที่เดียว ตอนไหนฮะ น่าจะไปที่นี่แหละ มันบอกไว้อยู่อะดูใกล้ๆแล้วกันว่าเป็นรับอะไร น่าจะเป็นพารากอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหรอฮะ ขอลองดูใกล้ๆแล้วกันไม่ใช่พารากอนหรือเปล่า พารากอนฝากเจรับโค้ดมาทีฮะ มึงก็ต้องไปรับเองไม่รับมาให้หรอก ไม่จริงไม่จริงเบฝากรับ พี่ เท เขาก็จะไป แต่พี่คิดว่าเขาไม่เอาหรอก ฮะอะไร เบ นะ ฝาก ใคร รั เรี บ ยก โค้ดที โค้ดอะไร โค้ด โค้ด ลูน่า โค้ดอะไรวะ ไอเทมโค้ดไง อ้าวฝากทำไมต้องฝากแล้วล่ะ ฝากเรารับแหละง่ายดี ก็ไอ้นั่นเองก็เองไปกรุงเทพไง เราอยู่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ หนูขี้เกียจไปรู้สึกอากาศมันร้อนแดดมันแรงเกินไปเดี๋ยวดำไม่เอา ใช่ อ่อนแอ ใช่ ไม่เอาหนูอ่อนแอมากแค่โดนแดดหนูก็จะสุกแล้วไม่เอา จะสุกแล้ว นี่เพิ่งวันอังคารเองจะสุกแล้วเหรอ ไอ้สัตว์ อะไร ไม่หาพี่เป้ไม่หาเลย ไม่หาเลยจ้ะจ้ะจ้ะ พี่จะจากกี่รอบเนี่ย จ้ะ สงสารพี่เป้อะ จ้ะตอนแรกนี่น้ำเข้ามาห้องท้องนี่แบบเงียบมาก แล้วตอนนี้เป็นไงกล้าต่อกรกับพี่มาก ดีมากน้ำได้เชื้อมาจากเขา ก็บอกว่าพี่บีสอนมาดี พี่บีสอนมาดีด้วย ก็บอกแล้ว บีเองนี่ชัวร์มากพาน้องทำไมเราทำตัวอย่างนี้เนี่ยฮะ เขาเรียกว่าคนดี คนดีดีอะไร ดีกับผี
คนดีเป็นสีแต่ชาติ ชาติหน้าเถอะหนูจ๋า แน่ เว้ยต้อง รอบสุดท้ายแล้ว จึงจึง รอบสุดท้ายยังวะ จึงจึง ต่อไป สวัสดีครับผมสำหรับคนดูทั้งหลายนะฮะอย่าซ่าให้มากนะฮะรู้ยังบีว่าใคร ยาซาครับ รู้ยัง พี่มังกรมา ฮ่าย าซาครับยาซา แป๊บนึง ยาซา อันดับแรกต้องปิดเสียงเขาก่อนไหมเนี่ยอะเดี๋ยวสักพักจะมีเลอมา หรือไม่ก็ประมาณว่าเสียงอะไรสักอย่างคำรามว้าอะไรประมาณ ที่ นี้ ดังมากๆด้วย เจอเข้าไปเมื่อวานใช่ไหมคือแบบเขียนหนังสืออยู่เต็มหน้ากระดาษเลยประกาศแบบ อืม เลยทั้งหน้าเลย ฉัน ทำไมกูต้องมาไปกับเกมม่วงตัวสุดท้ายตลอด บีบนเลยบีบนเลยบีบนเลย ถามดิ หัว ถา ร้อ ม น ดิ หัวร้อนเอามีก็พอแล้วหัวร้อนเทลอีกแล้ว โอ้มึงเป็นคนขี้ค้าน คอยยิ้มเนี่ย เป็นชุดเลย ต้องตัดใจเย็บ เป็นอะไรวะเฮีย นั่นน่ะสิฮะ ต้องคนคาง กูอยากรู้จริง ครับนั่นน่ะสิครับผมก็อยากรู้ กูเห็นมึงบวชมานานแล้วเนี่ย ใครเหรอ หวัดดีจ้าหวัดดีเนาะหวัดดี อ้าวยังไม่รู้อีกว่าใครอีก นั่น ไม่ใช่หนูไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องอีก นั่นน่ะสิ ใบให้ใบให้ไอ้ใบให้ไอ้ บีจัดไป ไอ้สัตว์ ใบให้ เฮ้ยใครแม่แกจังวะแอถามว่าเจอเฮียเลยหมาแอถามพ่อเหรอ บีมาเถอะ โอ้ย ว่าแม่งว่ามึงโดนแบนแล้วบ้างเอเบ้ นั่นสิครับ วัดเดอะฟัค ว่าแล้วเชียว เออ ให้หนูต้อง โชคดีแค่ไหนวันนี้ไม่มีกันบ้าน ก็ตอนนี้อยู่ที่ห้องกดซับไปชแนลนะฮะ โอ้ยเรียนจะคายเป้จริง ครับทำไมฮะ นี่คือไฟล็อกฮิลไฟล็อกฮิล ข้าม นี่ ก็ ก็ จ ได้ บเรื่องละ เดี๋ยวไม่สองไว้สอง เกิดเป็นคนขี้ค้านเกิดเป็นคนขี้ค้านเป้เป้ เฮ้ย ครับ พี่ไปว่ะพี่ไป ค่ะ เฮ้ย อะไรครับได้ยินครับอะไรครับ โอ้ยพี่ไป เฮ้ย อะไรครับ อะไร เห็น ครั นี่ บ ไหม อะไรโวยครับ นี่มัน มันอะไร กิ ค จ รับ กรรม ครับกิจกรรมอะไรฮะ แต่วันนี้ไปกดสมัครแล้ว ครั ก บ ดไปเลย ครับกดเลย ยังไงมึงก็ไปดูในเพจเอาดิ นั่นน่ะสิฮะ อย่างนี้ก็ได้แล้วพี่คือไฟล็อกเดี๋ยวฟัก เยอะ ทางที่ดีนะว่าน้ำปิดเสียงพี่มังกรดีกว่า อันตราย คนหายไปไหนกัน อั หมด น บ้า ตรายต่อแก้วหู คนหายไปไหนกันหมด เบียร์ ว่าไปปิดไปเถอะ เบียร์ แล้วห้องพี่อยู่ไหนอะ ห้องพี่ก็อยู่นี่ไงห้องพี่ ไหนวะ ห้องพี่ก็อยู่นี่ห้องพี่ กูว่าปิดไประ เถ ดั อะ บสูงหรือระดับอะไร อ้าวระดับที่นัดกันไว้ไงระดับไหนน่ะ เดี๋ยวมาอ่าให้ฟังกันว่ากิจกรรมอะไร กิจกรรมอันไหนครับ เนี่ยมันต้องขึ้นมาให้เห็นเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันฮะ เฮ้ยเดี๋ยวมาไม่มีใครรู้หรอกเขาป่าไม่รู้หรอก กิจกรรมอะไรครับ ครับผมกิจอะไรฮะน้ำปิดเสียงจริงๆละ เดี๋ยวมาดูกันว่ารอบขั้นแรกจะต้องทำไงมาดูกันเลย ก็ดี เฮ้ย ครับ อย่าเลยพี่พูดเล่นพี่พูดเล่น เขาป่าไม่รู้หรอก ป่าไม่รู้หรอก ใจเย็นนะพี่ก็เล่นนั่นแหละ ก่อนอันดับแรก เจอไปพี่มังกร แป๊บนึงนะฮะ จะ ค้าง ปิ ที่ ดไป เย แล้ว เกอร์หน่อยครับมาครั้งที่ พี่อยาก เห็นเมื่อ พี่ วาน อยาก ก็ ทำมัน มี เนี่ย เป้กูจะเบาเสียงแล้วเดี๋ยวโดน เดี๋ยวพี่จะทำอะไรพี่ทำอะไรดูนะแป๊บนึง เฮ้ย 3แป๊บ เบาก ดเสียง มันหน่อย เสียง ครับผมกำลังเบาอยู่ฮะ เตะแม่งมา เดี๋ยว ใช่ เป็นคนขี้ค้าน เฮ้ยทำไม
พี่มันโหดร้ายอย่างนี้วะ ไม่ไอ้เกอร์เนี่ยมันกวนตีนพี่หลายรอบแล้วพี่อยากจัดสักรอบนึง เฮ้ยมังกรทำไมโหดร้าย นี่ไง วิ่งด่านฮาร์ดคอร์ตามที่กำหนด แล้วก็ต้องหมีด้วยหมีเพื่อนของคุณ ครับ แม่งน่ากลัว เดี๋ยวเราไปวิ่งกันดูว่ามันจะได้คะแนนจริงเหรอ เป้ ครับ 22นี่พี่ไปเซ็นทรัลนะ โอ้โห 22ไปเซ็นทรัลเหรอฮะ22มีอะไรวะ ถ้าฟั ไป งเบอ ต้อ ร์ ง มี ไปเยอะทุก น้ำ คนก็อยากได้กัน มีอะไร ฮะ พี่ไปดูกับแฟนพี่อ่ะ ขั้นตอนง่ายๆ ครับ เพียงแค่กดรับสมัคร รับสมัคร ครับ หรือคุณจะใส่รหัสเข้าไป เดี๋ยวพี่จะไปดูนี่แหละ ส่งต่อ ส่งต่อด้วย หนังก็เปิดน่าจะดูเต็มมั้ง สองด่าน พี่ดูกันแล้วกัน ครับ เล่นให้ผ่าน เฮ้ยเหมือนรีบอ่ะไอ้ก้าวเหมือนรีบอ่ะเฮ้ยก้าวเหมือนรีบอ่ะเหมือนรีบอ่ะเฮ้ย ปิดมาแล้วพี่ไปคุยกับแฟนตอนแรก ครับผมครับ กดแล้วเหรอไม่ใจ ตอนไป รางวัลมีอยู่ กลัว เขาถามกดได้มะเขาแค่ถามเฉยๆโว้ย เป้มีเราเขามีรางวัลให้ ครับ เฮ้ยหาพ่อง ฮะ มีกล่องแรกล่องอะไร ครับผม แก่พออาทีไอพีแด่เยเกอร์พี่เยเกอร์นะ เอ้าตรงนู้นพี่มังกรมาเพื่อ มาแล้วก็จากไป หาเฉย มาเสียงมาเพื่อทำเสียงรบกวน เดี๋ยว เหรอ แป๊บหนึ่งนะฮะเจเดี๋ยวผมขอแข่งก่อนแป๊บหนึ่ง ๆ พอดีว่า กุ๊กไก่ผมมันแรงแหกโค้งด้วย ไก่ผมมันจะแหกโค้งด้วย แข่งปุ๊ บอกเลยลูกเจี๊ยบอย่าเล่นลูกเจี๊ยบเลย ลูกเจี๊ยบมันดีไม่ค่อยดี ดีแล้วมันหยุดกระปากไม่ทั่ว ว่าไงเอ่ยโบ๊ทเอ๋ยเฮือว่าไงเอ่ยโบ๊ทเอ๋ยมีอะไรเหรอง อนเมี่ยมเมี่ยมคืออะไร นั่นน่ะสิพี่ก็สงสัย ไม่อะไรอ่ะลูกเจี๊ยบแอฟริกา ลูกเจ็บแอฟริกา อะไรวะ เหี้ยเหรอ อะไรคือลูกเจ็บแอฟริกาวะ นี่หมูป่าไฟมีเปล่า ครับ ไปปั๊มกัน ปั๊มอะไรฮะ ไปเอาพอยต์กัน พอยอะไรวะ เอารูปไปให้มึงดูแล้วเสร็จว่า พี่เป้มี ก็ ทีมแล้วเหรอ ก็บอกอยู่แล้วไงฮะ มีทีมแล้วเหรอ กิวมีแล้วจ้ะ ไปอยู่กิวใครวะ ไม่บอก ไหนบอกจะอยู่แบบโซโล่ตอนแหลที่ฝ่ายเลย นั่นน่ะสิ แม่ง ขนาดนั้นเลย แบนช่องแม่ง แบนช่องด้วย จะดีเลย มาเป้ ส่งรายงานข้อหา ใครเคยเราสองพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งกำลังแข่งอยู่ครับ หลอกลวงประชาชน ซึ่ง ทำไมมันนานจังเลยวะไอ้ด่านตัดเลี้ยงเนี่ยไอ้ขี่สัตว์เนี่ยไม่ใช่สัตว์เลี้ยง เฮ้ยเดี๋ยวเทลเกาหลีมีแข่งใหม่แล้วแข่งมอไซค์เวฟ แข่งมอไซค์เวฟ เวฟป้า เวฟป่าด้วย มอไซค์เวฟ โคตรเท่เวฟป้ากระเด้งได้ด้วยเนี่ยเวฟป้าบิส ไปเลย โคตรเฟี้ยว เบียร์ตัวจ เฮ้ ริ ย งนะ อ่าฮะ กันยังอ่ะ พี่เชวาเขางงว่ามึงเขาไม่อวดดีจังวะ ใครคะ คนที่อยู่ในท้องกันแหละเขาบอกว่าแม่งอวดดีจังวะ นะฮะ หนูเหรอ บีท กูก็ไม่ บีทำไม กูก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงใคร แต่บอกว่าอวดดีจัง แล้วก็ คุณเยเกอร์ครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวก็พิมพ์ต่อได้ครับ กูเลยเขาพิมพ์มาแล้วเนี่ย ครับผม งอนแม่งไปอ่านอะไรอ่ะ บอก ไป เขาบอก อ่าน แม่งเขียนใครทุกคนอย่าง เป็นบทเยเตอร์เควัตเตอร์ฟัค ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรวะแปลภาษาให้หนูหน่อย เราต้องแปลภาษาให้พี่เล่นอยู่ เร็ว งอนแม่งไปอ่านหนังสืออะไรไปอ่านนาอะไรอะนันเป็นบนอีเยเกอร์เควัตเตอร์ฟัค ๆ อะไรคือ เขาทักมาแล้วเป้ ครับผม คนที่เป็นเสียงผู้ชายอ่ะ อ๋อ อ๋อพี่มกร ไม่ใช่ เอาเหรอ เขาบอกว่าเป็นเสียงผู้ชายหน่อยเสียงจะคล้ายครึ่งผู้หญิงครึ่งชายหน่อย พี่เบียร์นี่ เอ้าหนูอะหนูว่าครึ่งผีครึ่ง ก็ ชาย เจ๊ฟุกสิครับ ก็มึงกันแหละ ผมเหรอ ถามเขาไปเลยว่าใครกันแน่ บอกชื่อเลยทุกคนบอกชื่อ เป็นดีไอดี เนี่ยบอกแล้วเสียงเหมือนผู้ชายตรงไหน เขาบอกว่าเสียงเหมือนผู้ชายเนี่ย ผู้หญิงครับ ผู้หญิงฮะ เป็นผู้หญิง โอ้ชิบหายเลย เป็น ไลฟ์สตรีมเนี่ย เป็นผู้หญิงครับนะฮะ กูเป็นอะไร นะฮะ คุณลุงครับ ใครเขาบอกว่าแม่งอวดดีที่เกิดแม่งมาแข่งกูเหรอวะ เฮ้ยหนูไปอวดดีตอนไหนวะหนูยังอยู่เลยเนี่ย ใครเห็นมึงบ่น นั่ บ่ ง นเยอะ นั่ง แยะ หนูบ่นไงหนูบ่นแต่หนูไม่ได้อวด กูอยากจะแข่งแล้วให้มันเลิกบ่นถ้ากูชนะมึงเลิกบ่นตลอดเลย ไม่อ่ะปากหนู เขาบอกเงี้ยเพราะคนอื่นเขารำคาญกันไงเขาบอกเงี้ย อ๋อ
อ๋อแล้วเดี๋ยวหนูปิดไว้ก็ได้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวคนอื่นมันจะรำคาญกันพี่โจเขาบอกเนี้ย อืม ควรให้มีสุภาพหน่อยไม่ต้องบ่นเยอะ กล่องสมบัติเฮนรี่ที่ 3 อันนี้คือภารกิจกิลด์ใช่ไหมฮะ ก็เดี๋ยวขออีกตาแล้วกันครับ เดี๋ยวผมไปภารกิจกิลด์แน่นอน ไปน้องชาย หรือไปเลยฮะ ไปเลยเหรอ ไปเลยเนี่ย โอเคจ้า งานหนักหน่อย ครับ จัดมาเลยฮะ แฟนเกมยูแฟน อยู่ไหนฮะ ผมต้องกดตามปะครับ ตามไปเลย ไหนวะชื่อหาย แป๊บหนึ่งครับ ตามเข้ามาถึงห้องกูเลย โอ้โหไปนี่เจ๊ชวนผมเข้าห้องด้วย จะทำอะไรผมคะเนี่ย รหัสห้องเช่นเลขหนึ่งตัวเดียวรหัสห้องมีเพียงแค่เลขหนึ่งตัวเดียวนะไอ้น้อง ครับผม ป่วยเอ้ยเขาด่าไหนดีวะจะจบเร็วสุด อันนี้คือให้เล่นด่านไหนก็ได้เหรอฮะ ฮาร์ดคอร์เว้ย อ๋อฮาร์ดคอร์ ฮาร์ดคอร์นี่จะหักมือไม่มีเลยน่าจะเป็นอะไรสักแห่งนี้แห อ ละ ยู่กิลด์ด้วยจีไม่ได้เราต้องมีการคัดคนเข้า ใครล่ะ ฮะ มีคนก็บอก เอาไอ้เหี้ยกูสร้างผิดไอ้เหี้ย อ้าวสร้างผิดแล้วฮะ ใครวะ เดี๋ยวแป๊บหนึงนะฮะ ได้ไงเนี่ยเอาใหม่สร้างผิด ครับผมครับ เอาเข้ามาใหม่เข้ามา หาเจ๊แป๊บหนึ่งครับ ทำไมลูกกูไม่ตอบวะ เดี๋ยวมันก็ตามไปเองแหละฮะเอาลืมเปลี่ยนภาษา แน่นอนเลย ใส่พาร์ทผิดนี่ลืมเปลี่ยนภาษา เลขหนึ่งเว้ยตัวเดียวจัดถามไปนะ ฮะ ถ้าไม่พาใครนี่กูจะเล่นแล้วเนี่ย ครับไม่มีแล้วล่ะฮะ ไม่น่ามีแล้ว ถ้ามีก็หาห้องกันเองเลยนะ ใครมีเพื่อนพี่ก็ตามกันมาเนาะ12 บวกวงเล็บใหญ่วงเล็บเล็ก-5 -10 ก็เหลือเท่ากับ5ในโอเค5ในเหลือ17เนาะ พี่คิดอะไร แม่งเอ้ยเขาดูไม่สนุกกันแน่เลยเขาเขียนทักมาเยอะมาก อ๋อครับ ถ้าทางจะดูไม่สนุกเขาบอกว่าต้องเล่นแบบอารมณ์ดีจะสนุก โอ้โหดับอนาถขาดใจ อยู่กิลด์ด้วยสิครับเหรอฮะ ได้อยู่ ก็ว่าจะนั่งคัดต้อง กูเอาทุกยศ เอาทุกยศนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กไปพวก โอเคครับ สารเด็กสุด นะฮะก็ ถ้าน้ำบอกว่าอยู่ด้วยมั้งพี่อาทิตย์ไง ก็อยู่สิ กูเป็นคนที่สงสารเด็กสุด ได้งั้นขออยู่มั่ง เมื่อมัน ไม่ ไม่อยู่ วัน แล้ว นั้นเพื่อนน้ำมันมาเล่นรหัสมาก่อน มันหาตัวไม่เจอไอ้สัตว์ใช้ใจเขาเล่นยากเลย ใช้จอยเล่นเหรอฮะ ที่จะเล่น อืม หาวิธีปรับมาได้ เหรอฮะ เดี๋ยวผมขอต่อคีย์บอร์ดหน่อยแล้วกัน เพราะคีย์บอร์ดไอ้โน้ตบุ๊กก็กังเหลือเกินฮะ ก็พอดีว่านิ้วอีกนิ้วหนึ่งโดนสักหน่อยก็เลยนั้นเกิดเล่นแม่หนัก พอแหละครับ ก็เมื่อวานเนี้ยมึงจำไม่ได้ คำตอบ17เนาะ17ผมเด็กใหม่อ๋อเด็กใหม่แล้วเราฮะ เด็กใหม่ปะนะตอนนี้ก็เข้ามากันได้เลยนะฮะ ชื่อห้องอะไรไม่รู้ลองหากันเองนะพาสเวิร์ดคือ1ตัวเท่านั้นเป็นฮาร์ดคอร์ปิดเทมปิดเดียบ อันนี้ง่ายไป ฮะ ขอแป๊บนึง ครับผม เดี๋ยวตั้งชื่อห้องก่อนว่าเจอชื่อกูนะ ถ้าหากว่าเจอนะฮะ เป้ชื่อว่าไง อะไรดีฮะ เอาชื่อใครเข้าไปด้วยดีวะชื่อเป้ชื่อกูดีไหมเนี่ย เอาเป็น คู่กันเลย ครับก็ดีครับผม คู่กันเลยจะได้เหมือนพี่น้องกัน ครับผม จัดมาฮะ ชื่อเขียนยังไงวะ อ้าวก็เป้ครับสระเอปอปาไม่โทรภาษาอังกฤษก็ PE ฮะ ชื่อภาษาประเทศนอกดีกว่า PE ครับตัว P แล้วก็ตัว E ฮะแค่นั้นแหละฮะ เขียนมาให้กูดีกว่า อ้าวเดี๋ยวรอแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวขอย้ายห้อง เขียนมาให้กูดีกว่า ครับ มาเขียนได้ละมาละ อันนี้ฮะ เออ สรุป เขียนได้ละ เอาเขียนได้แล้วเหรอฮะอ้าว เออเข้ามาเลย เข้าไปแล้วนะฮะก็ตอนนี้ก็ตามกันมาได้เลยเนาะไม่ได้ใส่รหัสผ่านนะจ๊ะมาดิ อันนี้เขาบอกชื่อเข้ามาฮะเขาบอกให้แอดหน่อยป๊าบเดี๋ยวขอแอดแป๊บหนึ่งเนาะตอนนี้ก็ตามกันมาเลยนะตามกันมาเลยพาร์ทไม่มีเนาะชื่อห้องอะไรวะเป็นมีชื่อพี่อะบีพิกเกอร์เรียก
ไม่ได้ล็อกนะ ไม่ได้ล็อกครับ ห้องไม่ได้ล็อกนะฮะ ก็เข้ามากันได้เลยฮึโจฮึโจมาละ1 คนสวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ มาครบยัง จัดไปฮะกำลังเข้ามาเรื่อยๆฮะไม่รู้ว่าใครนักหนานะฮ ะ ก็เข้ามาเล่นด้วยกันนะฮะเข้ามาเล่นด้วยกันจัดไปฮะจัดไปใครขออยู่กิวเมื่อกี้ใครว่านี่ไงเนี่ยที่พิมพ์บอกว่าผมเด็กใหม่เล่นไงไม่รู้ รับทุกคนเด็กใหม่ก็ไม่เป็นไรกูรับได้หมด ผมกลายเป็นหัวห้องเรียบร้อยแล้ว กูเลี้ยงได้อยู่ เลี้ยงได้อยู่ด้วยนะฮะนี่คนหรือตัวอะไรครับเลี้ยงได้ด้วย คนไง ใส่ป้ รั อบ ง 10 คนไปเลย จะได้ง่ายสุดคนเผื่อคนมาเข้ามาเกิน ใช่ครับมีอีกไหมเอ่ย30 คนจัดไปฮาร์ดคอร์10 คนเลยในห้องนี้ เอาไงดีฮะ กดไปเลย ปั๊บอ๋อจะเข้ากิลด์ที่พี่อยู่เหรอ ก็กดเข้ามาก่อนก็ได้เดี๋ยวจะรับภายหลัง นะเดี๋ยวค่อยว่ากัน กูรับทุกยศไม่ว่ากัน โอ้โหเบื่อคนสตรีมช่องนี้ด้วยแน่ ขนาดนั้นเลยหืออะไรเนี่ย การจะให้เจ๊ไลฟ์ไหมล่ะ ฮะเจ๊จะไลฟ์เหรอฮะ ถ้าไม่ช่วยเป้ให้กูไลฟ์แทนกูได้ ฮือแป๊บตัวหายโอ้โห เฮ้ย แป๊บนึงผมนี่บินเลยฮะ ใครเชิญกูเมื่อกี้ ผมนี่บินข้ามไปข้ามฟากไปเลยแหละข้ามกี่รั้วก็ไม่รู้ว่าบินเลยสุดยอดมากฮะ โอ้ย เจ๊ครับเราจะทำเป็นชแนลรวมดีไหมฮะทำแบบเขา2 คนนั้นนะฮะ โอ้แบบไหน อ้าวก็ที่เจ๊เคยบอกไงฮะเขา2 คนนั้นนะฮะที่เขาแข่ง คนไหน แข่งกันเติมแข่งกันเล่นแข่งกันอะไรนั่นนะฮะ พี่เป้ไปละบาย จ้า นั่นนะพี่เอ็มพี่ชวาเขาเปิดกล่องเขียนกัน นั่นแหละฮะ เติมเขียนกัน อ๋อแล้วครับ เราคงไม่มีแข่งกันแบบนั้นใช่ไหมฮะ เราคงไม่มีโอกาส คง พวกเขาเล่น 2,000 3,000 อืม ก็เปิดโชว์ ก็ไม่รู้สิ ฮ่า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  โอ้กูได้0 บาทเฮียพวกกูตายแรกเลย ของผมยังดีนะยังบินไปไกลหน่อยฮ่าฮ่า เดี๋ยวเอ้ยคิดจะฆ่ากู หอมป่ะเราเนี่ยหอมป่ะมั้งไม่รู้สิเนี่ยใช่ป่ะ พี่เป้หายไปไหนวะ ยังอยู่ครับยังกดไปแล้วนี่ไงฮะผมกดไปแล้ว แต่วะ ก็กดไปแล้วนี่ไงฮะผมก็อยู่นี่ไงฮะอยู่ซ้ายมือเลยฮะ เมื่อกี้พี่รู้สึกว่าใครแอดเพื่อนมาหาชื่ออยู่ แล้วครับ เขาแอดมาทำอะไรนั่นยังไม่แน่ใจ เข้ากิวป่ะฮะ รับก่อนแล้วกัน ครับผมครับ ถามให้หน่อยได้กัน นะฮะ ยังไม่แน่ใจว่าให้ตอบมาด้วยคนไหนนะ -22 บวก-18 บวก 12 ถ้าน้ำไม่ได้อยู่กิวเดียวกับพี่เป้น้ำจะอันซับพี่ ฮือเพิ่มเลยอย่างนี้ต้องเพิ่มให้ไวเลย อย่างนี้ต้องเพิ่มให้ไวเลย แล้วมือแล้วเองละออกจากกิวไปตัดวะ จะ55ได้ยังไงเรา-55อีกไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่5ใช่แล้วล่ะเดี๋ยวพี่บวกให้เนาะ12ตัดเหลือ28ไม่ใช้อะใช้ทำไมมันโจทย์แค่นี้เองพี่นั่งหาไซคอสแทนยังไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลย จะขนาดนั้นเลยเหรอ1 บวก 1 เท่ากับ มาเล่นรหัสอะ 0กดเลย แล้วรหัสแล้วลาออกกันได้ด้วยดูดิ นั่นแต่สิฮะเร็วฮะกดกันเข้ามาฮะ ขนาดคู่มันยังเปิด ไอ้เหี้ยไม่มีคนบางคนกดไม่ทัน 2 คนมั้งฮะใช่ไหมฮะ เกิดคนกดไม่ทัน ห้องน้ำมันค้าง นะถ้าถามว่าด่านนี้เล่นยังไงนะฮะวิ่งไปโกโก้ครับ แต่เราโดนตัดเราไปที่หลังดีกว่าเป้ให้เขาไปก่อนเถอะ ใช่ครับ เา ซึ่งผมแรงโคตรน้อยเลย
พยายามถอยหลังเข้าไว้ถอยหลังเข้าไว้เซฟตี้ตัวเองไว้ก่อน เขาไปก่อนเถอะเขาไม่ขึ้นไปก่อนเราไว้หลังเขาโอกาสน้อย ทำไมโดดไม่ขึ้นวะ โอ้ยบอกแล้วให้มันไปก่อนดีสุด ดับเลยฮะ แรงไม่มันก็ใช้ดิโอ้โหไม่ได้ว่าเลย อ้าวก็คิดให้แล้วไงโจทย์เราอ่ะก็เท่ากับเท่าไหร่วะลบยี่ลบลืมแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลบ28โจทย์ธรรมดามากเลยนะฮะเป็นโจทย์ที่ มือสมัครเล่นก็ทำได้นะน้องนะจบแล้วฮะไหนวะเจ๊อยู่นี่เอง นี่ อยากได้เดซายอยากได้ ใครจะมาแจมหน้ากล้องหรือเปล่าวะ ใครแจมหน้ากล้องไหนฮะไหนโอ้โหนั่นไงมีข้างหน้าด้วยบังที่1 มิดด้วย แต่ว่าทำไมได้ขึ้นแค่2 คนคือพี่เนี่ย นั่นน่ะสิฮะ อันนี้อาจจะใส่แว่นตาเล่นอยู่ด้วยแล้วอาจจะใช้จอยเล่นอยู่เล่นไม่หันเท่าไหร่นะครับ ผม คือเคยใช้จอยนี่แหละเกมเนี้ย ใครอยากปรับก็ไปหาวิธีเอาเอง ไม่มีสอนหรอก ครับก็ดีฮะ ใครอ่ะ นั่นสิครับ น้ำมันก็ได้เข้าแล้วนี่วะ น้ำเข้าแล้วเหรอฮะเพราะแต่น้ำนี่ไหนวะตัวไหนครับตัวน้ำเนี่ยฮะตัวไหนวะตัวไหนอะ ตัวไหน หาเอาเองไง หาเอาเองอยู่ในห้องปะเนี่ย อยู่ ไอ้เบี้ยกูยังไม่ทันได้รับคนเข้าเชียร์เลย นั่นสิครับ โอ้โหเจอด่านอะไรวะเนี่ยไม่เคยอยากได้ชุดนอน ด้านล่างก้าวอ่ะ ฮะอยู่ด้านล่าง9มันอยู่ไหนวะ หวังว่าพี่จะมาจะไว้ใจตูได้นะหนูไม่อยากให้ผิดหวังหรอกตอนนี้ สมาชิกคนแรกอ่ะ ฮะเราต้องมีเสียงอะไรนะโอ้โหแรงเยอะโอ้โหแรงเยอะกันไปไหนเนี่ยซึ่งโอ้โหเข้าใจมือใหม่เลยว่าเป็นยังไงนี่เหมือนอะไรนะย้อนอดีตกลับไปเมื่อสมัยเรายังเป็นเด็ก ย้อนจะไปยากมากเลย ใช่ครับชึบโอ้โหยืนพอดีฮะ ตกไปกี่คนวะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย กี่คนว่าน่าจะลงไปเยอะอยู่นะฮะประเทศใครก็ได้สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ เราเคยดูจากกัน ชึบอ๋อทำไมอยู่ที่8วะ โอ้ยจะปัดกูนี่ปัด หูอะไรไม่รู้ตามเขาไปเถอะ อย่าปัดกูทีกูจะเข้าเนี่ย อ้าวเหลือใครเร็วแหมสุดยอด ไอ้เหี้ย ผมนี่จะไม่ค่อยดูนะฮะว่ามันประเทศอะไรโผล่ฮะไม่ค่อยดูจริงๆเลยโอ้โหแรงเยอะไปไหนเนี่ยยูเครนโจเฮ้ยจุ๊บเอาละโอ้ลงสู้พี่โอ้โหขอบใจมากขอบใจหนูจ๋า ทางไหนวะ ใครปัดกูเข้าไปตรงนี้วะไอ้เหี้ยกลางไว้ตรงกลางอย่าปัดสิเฮ้ยแม่ ขึ้นนั่น ไอ้น้องกูไอ้เหี้ยหักพี่ชายตัวเองที่ตะกร้าจะเหยียบแล้วไม่หมด ผมก็โดดเข้ามาดีเลยฮะว้าว
เหลือ6 คน คิดจะฆ่าพี่ น่าจะจบแล้วแหละรอบนี้ผมเนี่ยทำไมไม่ติดวะโชวับเหนื่อยดับอนาถทำไมเนี่ยก้าวยังไม่ตายฮะก้าวยังไม่ตาย ไม่ยังรอดอยู่ แล้วมึงอาจมากแช่งพี่ กินน้ำแป๊บหนึ่งนะฮะลาก่อนก้าวลาก่อนก้าวเอ๋ยลาก่อน ก้าวมึงตายตอนนี้แหละตายแล้วล่ะ ลาก่อนก้าวลาก่อนไว้เจอกันตามนั้นเลยนะก้าวนะ คนเดิมดีกว่าทีเดิมด้วย ใช่ฮะใช่เอาลืมดูนี่อ้าวอาร์เจนตินาซ้ายสุดอ้าวเฮ้ยหนึ่งผิดทางเฮ้ยโอ้โหจบแล้วล่ะจบเรียบร้อย จบอะไรนะก้าวพี่ไม่ได้อ่านในอะไรนะในทอล์กอะโทษทีนะก้าวพี่ไม่ได้อ่านในทอล์กอะ มึงก็ไม่ได้อ่านเป็นเรื่องของมึงดิ ว่าแต่ไอภารกิจเรานี่มาทำอะไรเหรอฮะภารกิจกิลนี่ทำอะไรฮะผมลืมถามเลย อ้าวกูก็ไม่รู้ดิก็มึงไอ้นั่นเองโอ้โหเอ้ย แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอเข้าไปเช็คในกิลเด้ก่อนได้ไหมเนี่ยรู้สึกจะเป็นไอด่านปลาหมึกใช่แม่หมึกเลือกเองอย่าเลือกเอง มากูไปรับมาด้วย ครับผม ไปรับมาให้หมดทั้งกิวเลยทั้งแคร์เลย ด่านแม่หมึกอยู่ไหนวะแม่หมึกสายฟ้าแม่หมึกเลือดเดือด เอาแม่หมึกสายฟ้าใช่ไหมหรือว่าซุปเปอร์จัมป์ดิ สวัสดีครับผมรับแม่หมึกมาแล้วฮะมันรับอีกอันไม่ได้ครับ เดี๋ยวมึงจะยกเลิกก่อนเอาไง ก็ซูเปอร์จัมป์เหรอฮะจะซูเปอร์จัมป์ก็ได้เดี๋ยวผม เอาแม่หมึกก่อนได้ไหม อ้าวตอนนี้ผมค้างฮะอย่าเพิ่งค้างสิ เราคุยเกียร์แล้ว แป๊บดำแล้วโอ้มาแล้ว จะตามไปนะ ฮ่าพี่เป้กินน้ำโชว์อ่ะใจร้ายคนมันหิวน้ำอยู่โอ้โหขนาดนั้นเลย จะได้มึงทำไมครับ เหมื เป็ อน น อาหาร น้ำเค กู ย ไม่ พู เจอ ด แล้ว นี่ เหรอใช่เหมือนน้ำเคยพูดมากเลย น้ำรับคุยเชิญรับคุยกิวหน่อยได้ไหม น้ำรับมายังเอ่ย ได้ยังไม่รับยังไม่รู้ เข้าไปรับก่อนเนาะเข้าไปรับอันที่เป็นอะไรนะปลาหมึกนะแม่หมึกอะแม่หมึกเลือดเดือดรับก่อนเนาะ แล้วค่อยเป็นซุปเปอร์จัมป์ ใช่ เออ เราต้องหาอะไรนะกิวกดกิวอยู่ไหนวะกิวอยู่ไหนทำไมไม่เห็นมีกิวอ่ะ เดี๋ยวพี่ได้ตัวเปลี่ยน ก้าวไม่หาเอาก้าวไปแล้วก้าวโบยบินไปแล้ว กลับบ้านไปดูแลบ้านหรือเปล่าเนี่ย โอ้เฟ้เดี๋ยวกูไปซื้ออะไรกินข้างนอกก่อน ครับผมอ้าวได้ครับได้ครับแล้ว สักครู่เดียว หมึกละฮะหมึกต้อง2 คนนะฮะหมึก2 คนน้ำมายังเอ่ยยังเหรอรับเควสยังเอ่ยยังอีกแล้วเอ่ย กดตีน แล้วน้ำอยู่ไหนเอ่ยน้ำหาย อยู่บ้าน จ้ะขอบคุณที่ตอบจ้ะทำได้ดีมาก มันรับไม่ได้อ่ะ ทำไมรับไม่ได้เอ่ยรับอันเดียวนะเพราะถ้ามีเควสอื่นอยู่มันรับไม่ได้ ไม่ได้ เอาเหรอรับไม่อ๋อเพิ่งเข้ากิลด์ปะเนี่ยใช่ปะ ใช่ โอเคนั้นเข้ามาห้องเลยจ้ะอย่างนั้นก็ต้องรีบเข้ามาห้องเลยแล้วกันเนาะ
เพราะว่าถ้า ชื่อห้องอะไรอ่ะ อ้าว อยู่30 คนชื่อห้องอะไรสักอย่างที่มีเป๊ปไปด้วย เป๊ปไปอยู่ข้างหลัง หนูเล่นไม่เป็นอ่ะ เพิ่มเพื่อนก่อนเพิ่มเพื่อนก่อนอ้าวเร็วกดเลย มันขา อ้าวเหรออ๋อนั้นพี่รอไม่รีบเดี๋ยวน้ำจะโบยบินไม่รีบมายังพร้อมยังเอ่ย กำลังจะบินเนี่ย กำลังจะบินแล้ว เอาละเราจะได้เห็นแล้วนะฮะ คนไทยบินได้ กดแล้วใช่ไหมเอ่ยโอเคนะพี่ก็กดแล้ว โอ้ยช่วงนี้พี่แป้งมันไม่บิน ก็ยังดี ให้หนูเข้าไปไม่เล่นได้ไหมไปดูพี่เป้เล่น ได้แล้วแต่เราเลยนะ หนูเล่นไม่เป็น จัดไปฮึแป๊บยังไม่มารอก่อนหลุดไปแล้ว อ้าวน้ำบินแล้วเหรอ ใช่ อะไรเนี่ยแล้วพี่จะได้ไปดีอ่ะมันกิวตั้ง2 คนขึ้นไปถึงจะทำภารกิจนี้ได้ อีกอันมันเป็น4 คนอะ ช่วยไม่ได้มันมุกกะ เนาะ ฟุกอะเจฟฟุกไม่ได้อยู่กับพี่เหรอ ฮะอะไรนะ เจฟฟุกอะไม่ได้อยู่กับพี่เหรอในเกมอะ เปล่าเมื่อกี้เขาก็บอกอยู่ไงว่าไปซื้ออะไรกินข้างนอกก่อน เดี๋ยวมา ลืม อยากจะลืมคนหนึ่งคนไม่อยากซับซ้อนวุ่นวายไปมากกว่านี้โอ้โหรีบกดเลยไปจัดไปเบื่อคนสตรีมจ้ะ เบื่ออะไรพี่เนี่ยพี่ทำอะไรผิดน้ำเคลียร์เลยได้เขาเคลียร์ น้ำเป็น FC เขาไม่ใช่เหรอฮะน้ำเคลียร์เลยเฮืออะไรอะเคลียร์ใครเอฟซี อ่ะเอ้าบีไงเขาบอกเบื่อคนสตรีม หนอเบื่อไปเลยพี่ ขนาดนั้นเลย จะดีเลย ฟังซับและดิสไลค์ก็ เฮ้ยพอเธอบีเอ้ยน้ำเอ้ยนะบีด้วยอย่าทำเลยอ๋อแค่อย่าอ๋อดีแล้วได้ยินว่าแค่อันซับตกใจเดี๋ยวพี่จะบันไซกันซะนะ เอาเพิ่งเห็นช็อตด้วยโอ้โหทำไมหลุดกันหลายคนเหลือเกินด่านนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ใส่เซตโกดนี่หว่าใส่เซตอีกทีมั้งเนี่ยรู้สึกว่ากดแป๊บเดียวมาก ได้ ยังไม่เอาอย่างนี้สิขนาดนั้นเลยงอนพี่ ทำเนี้ยก็ได้ อย่างงอนพี่เลย ไม่พูดหรอก ขนาดนั้นเลยโหอะไรเนี่ยอ่ะนี่อันซับเลยเหรอถึงกับอันซับพี่เลย ใครอ่านครับ บีไงเฮือ โอ้ยพี่เมย์อย่าโหดร้าย นะใช่นะอย่าโหดร้ายกับพี่เลยนะมีเนาะมีทั้งกลุ่มอะไรมีเพจเฟซแล้วก็มีกลุ่มไลน์นะดูข้างใต้ได้เลยนะเล่นด้วยเล่นด้วยได้นะมาหาห้องพี่เอาเลยเนาะถ้ามีเพื่อนพี่อยู่แล้วก็เข้ามาเลยตามมาเลยเนาะพี่ไม่ได้ล็อกห้อง ไอ้พี่แป้งเมื่อกี้หนูรับเพื่อนพี่ยัง ฮะ หนูรับเพื่อนพี่ยังในเทียวอ่ะ นั่นน่ะสิเรารับยังอ่ะพี่เพิ่มไปแล้วอะ มาดูดิ
มาเลยนะมาเล่นกันมา ซึ่งนาฬิกาเจ๊เขาก็ดังเหมือนเดิมเลย ลั่นมากโอ้อะไรเนี่ยพี่ก็สนใจอยู่แหละเราเนี่ยเราก็คุยกับพี่บ่อยๆสิพี่จะได้สนใจแน่เนาะมาแต่น้ำอยู่ไหนเนี่ยน้ำเอ้ยเข้าเกมมายังเอ่ย อะไรนะ เข้าเกมมายัง หนูไม่เข้าแล้ว อ้าวเหรอเอาอีกแล้วเหรอ ไม่รู้เลยว่าถ้าหนูนั่นเมื่อไหร่หนูก็จะไม่เข้า ทำไมอย่างนี้ล่ะฮะแป๊บมีบีบวก1กันด้วยเหรอครับเบื่อพี่เนี่ยอะเฮ้ยใจเย็นกันสิรีบร้อนเหรอเราเนี่ยฮะรีบร้อนเหรอ อยู่กันก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนเลยนะอยู่กันแนวพี่ไปก่อนอย่ารีบร้อนกันเลยฮ่าฮ่าอะไรนะ2 คนเลยนะทำไมทำกับพี่กันอย่างนี้เฮ้ยใจเย็นไม่ต้องอันซับพี่หรอกนะครับทำไมรู้สึกว่าร้านค้าเจ๊อยู่ใกล้จังฮะ ฮะอยู่ไกลกันอยู่นิดนึง เหรอครับ แต่รู้จักกันเราผูกกันหน่อย อ๋อมีความผูกพันเล็กน้อย เขาอาจจะลดราคาที่บ้างไง เหรอครับพอรู้จักกันแล้ว อ๋อครับแป๊บโอ้โหขนาดนั้นเลย อย่าให้อันซับเบิร์ดใกล้จะ230 อะไรเนี่ยฮะเบื่อคนแคสนี่บวก1,000เลยเหรอบวกซะอะไรเนี่ยบวก1,000หรือบวก10,000เนี่ยบวก10,000ใกล้กันบวก ขนาดนั้นเลย ให้คุณถามคนดูดิระหว่างน้ำกับพี่เป้แล้วชอบใครมากกว่ากัน นั่นน่ะสิอย่าถามเลยรู้สึกเจ็บปวด ก็ไปเข้าห้องน้ำดิ ครับผมก็ดีฮะฮะใจเย็นอย่าเพิ่งอันซับกันเลยขนาดนั้นเลยบีบอกเบื่อน้ำอ่ะ โดนเข้าแล้ว อ้าวก็เห็นบอกเบื่อคนในท้องเบื่อน้ำแน่นอนเลยน้ำทำไมทำอย่างนี้ พี่ขอโทษ แป๊บใจเย็นเด้ออย่าบวก1กันเยอะเลยอย่าเลยนะว่าแต่ด่านนี้ตายกันเพราะอะไรวะไม่น่าตายกันไม่ใช่เหรอด่านนี้พี่ว่ามันไม่น่าตายกันนี่ใช่ปะชั่วอ๋อน้ำไม่เกี่ยวด้วยชาวขอคำถามกับทุกคนหน่อยว่าเป้มันชอบด่า หนูไม่เกี่ยว อะไรนะฮะ อยากรู้มาแล้วว่าเป้ชอบด่าผู้หญิงก่อน ดีใจหนูไม่เกี่ยว นั่นน่ะสิครับผมไม่ชอบด่านะฮะ ก็กล้าด่านะ ถ้าด่าก็ด่าได้ครับ แต่มันเป็นพวกที่ว่าถ้าด่าแล้วจะติดขี้อะสิฮะ แต่ขนาดกูทำไมกูด่าแล้วทำไมกูนั่นหรอกูเคยด่าผู้หญิงอะ เหรอฮะ กูเลยบอกว่ากูไม่ใช่ผู้ชายสัตว์กูเป็นตุ๊ดเอายังไง นี่ไงนี่ อันนี้ปลาหมึกก็ระดับ5ไม่ใช่เหรอนี่ปลาหมึกนี่ปลาหมึกด้วยอันเนี้ยปลาหมึกนะ ส่วนเราต้องถาม กูสามารถใส่กับผู้หญิงเนี่ยรูปผู้หญิงใหญ่ผสมกูเป็นเทศตกขามเป้แม่หมึกอีซี่หน่อย อีซี่ด้วยเหรอฮะ เป็นโค้ดคิวไง ก็ต้องอีซี่ด้วย มันเป็นระดับอีซี่เท่านั้นที่จะเล่นได้ขึ้นไป อ๋ออีซี่อย่างเดียวหรือว่า normal ได้ไหมฮะ อีซี่อย่างเดียว อ๋อนั้นเดี๋ยวผมขอออกเข้าใหม่แล้วกันเนาะ แม่คนบอกว่าเอาปลาหมึก อันนี้มันเป็น normal อะหมึกโหดเหรอเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
เหมือนธรรมดาพี่เป้ก็ไม่รอด ไอ้มา4 คนโหเอ้ยเต้สร้างยังไง อ้าวผมสร้างเหรอแป๊บหนึ่งฮะ เออ ดูก่อนจะเปลี่ยนให้ผมไหมถ้าไม่เปลี่ยน ชี้ให้หน่อยได้ไหม กำลังคุยฮะนั้นเราก็ไปสร้างกันเถอะครับ เร็วๆหน่อยนะครับ ผมครับนั่นเดี๋ยวเป็นว่าตามกันมาละกันเนาะ เดี๋ยวฉันต้องไปล้างแว่นตาก่อน ไปล้างแว่นตาอีกนะฮะ ก็พอดีว่าแว่นตาถ้าไม่ใส่ก็เล่นไม่ได้ดิ แล้วครับ เป็นแว่นขยาย เป็นแว่นขยายด้วยนะฮะสร้าง30 คนปิดรีบจบ งั้นกินเลหน่อยดีกว่า หน่อยเดียวพอนะฮะ กินเล กินเลยทำไมทำกับพี่อย่างนี้ ก็ไม่ต้องมาคอมเมนต์มาแกล้งกูหรอก พี่ชวาไม่จะเล่นกูแบบ แล้วครับ ไม่ต้องมาคอมเมนต์แกล้งกู ไม่เดี๋ยวเขาเล่นกูแบบ แล้วฮะมาแล้ว เอ้เอาชื่อกูด้วยหรอ โอ้โหขนาดนั้นเลยอะไรชื่ออะไรฮะครับชื่ออะไรฮะ เนี่ยแต่ยังไม่เหรอ อะไรวะฮะชื่ออะไรวะ ชื่อกูก็โผล่ให้เห็นชัดเจนเลย แล้วฮะ โอ้เอ้ย ดิดไลท์ด้วยขนาดนั้นเลยเร็วมีคนบอกเห็นหน้าพี่ฟุกแล้ว แล้วทำไมมีสงสัยโออยู่ข้างหลังอะไรคืออะไร อันนั้นมันคืออะไร เดี๋ยว ฮะ หน้ากูแล้วมึงเห็นยังเหรอ นะพี่รับแอดเนาะ เมื่อกี้ใครว่าเห็นหน้ากูวะ นั่นสิครับเขาคือใครก็ไม่รู้นะฮะ ชื่อเขาไม่อะไร มาซาโกะแอนมาไอซามูลูซามูลู เดี๋ยวนะ ฮะ ที่มึงจะเห็นหน้ากูได้เด็กกูไม่เคยรู้จักมึงเลยนะไม่เคยรู้จักเลยนะ ขนาดนั้นเลยไปแล้วเหรอโอเคไปเล่นคอมนะจะเล่นทั้งทีก็มาเล่นกับพี่แล้วกันนะจำนวนผู้เล่นไม่พอตามมาดิ นะ เราเคยรู้จักกันเหรอที่จะได้เห็นหน้ากัน รู้สึกเหมือนเมื่อกี้มีคนเข้าทอล์กมาหลุดเข้าออกอะไรประมาณนี้ฮะ ไม่บ้างน่าจะเป็นได้อาร์มเปล่า น่าจะไม่ใช่อาร์มนะฮะเมื่อกี้เช็คอยู่ มีคนอยู่ในห้องด้านล่าง ใครอยู่ห้องด้านล่างวะ คนน้อยอยู่เดี๋ยวเขาไปดู เผลอๆนี่พี่ไอซ์โผล่ห้องล่างมั้งครับอ๋อน้ำไปแล้วไม่รู้จักแน่นอนขนาดนั้นเลย อะไรเหรอ เขาบอกอะไรไม่รู้จักแน่นอนครับผมเขาบอกมาอย่างนั้นนะฮะคนเดิมครับ นายเป้ก็เห็นแล้วไอเป้เคยเห็นหน้ากูบอกว่า ไม่เคยครับ แต่ท่าน ผม หน้า มาแล้ว หน้าอาร์มเคยเห็นเนี่ย อะไรเหรอ อะไรเปล่าพี่เพิ่งตื่นอะไรไม่รู้พี่เพิ่งตื่น มาพี่ เอาไว้ต้องวาดคลิปอีกครั้งเปิดหน้าให้ดู โอเคครับ ผมเพิ่งมาก็เพิ่งอ่อน ใคร ใคร ได้เวลาทำกันบ้า เปิ น ดหน้าให้ดู ครับผม ใคร บ้านแบบสนุกกับชีวิต ขออย่างเดียวอย่าชนผมเข้าหมึกก็พอ ใครที่ดูไลฟ์สตรีมไอเป้อยู่เนี่ยมึงอย่าคอมเมนต์มาว่ากูนะอย่าคอมเมนต์ว่าพี่ชวามาแกล้งกูได้แบบแกล้งเขาเล่นกูแบบตอนกูนอนอยู่ อะไรเนี่ย ทับแล้ว ทำไมบีทำกับพี่อย่างนี้งาม อย่าคอมเมนต์เข้ามาแกล้งกูละเพราะกูจะนอนอยู่ โหดร้าย แล้วฮะ มากพี่เป้โหดร้ายเกินไปละ ไม่ ใคร ไม่ ตามอยู่ในคอมเมนต์มาแบบนี้ล่ะ รู้สึกว่าจะเป็นเพราะเองอะอาร์มไปทำอะไรไว้ ผมไม่เคยทำอะไร ไม่ ไม่เคยทำอะไรที่เล่นแหง โอ้ย ใช่เปล่า พี่ว่าน่าจะมีเองด้วยนะ ไม่ผมไม่เคยทำ ใครชน ผมแค่แวะไปโพสอะไรสักอย่างที่เป็นไลฟ์นี่ เหรอใช่เปล่าแล้วถามเองไปเองก็ไม่ตอบไลน์นะอะไรเจ๊ บอก ก็ผมไม่อยู่ไงพี่ถ้าผมอยู่ทั้งวันเลย ใครก็ตามเนี่ยมึงอย่าคอมเมนต์แบบมาแกล้งกูได้แบบ
คิดว่าเขาจะเล่นกูระหว่างกูนอนอยู่ ผมเพิ่งมาเมื่อกี้ ถ้าจะคอมเมนต์อะไปแก้ให้เป้หน่อย ขนาดนั้นเลยนะฮะอย่าพึ่งสิฮะอย่าพึ่งอันซับกันอย่าพึ่งอันซับกันทำไมช่วงเทศกาลอันซับหรือยังไงนะฮะช่วงนี้ ใส่กันเลย ค ว่าน แรกจะแถมอันซับครับ พี่เป้ก็แจกของไวๆเด็ นะโอ้อย่างนี้ต้องรีบแจกกันดีกว่านะ เป็นสรุปว่าผมต้องแจกไหม อ้าวก็เองอะได้ไหมล่ะ มันได้ก็แต่พี่ก็แต่พี่ไง ไม่อะเองอะสุ่มได้หรือยัง ก็รอประมาณสัปดาห์หน้าพี่ ก็เพราะเองบอกว่าเดี๋ยวเองสุ่มได้ไม่ใช่เหรอก็เดี๋ยวค่อยซูม ก็ใช่ไงก็ตามนั้นโอ้โหวิ่งบนชนโอ้โหโดนลมก่อน เกินไป โอ้โหจะชนกันทำไมเนี่ยชนกันทำไมชนทำไมชนทำไมชนกันทำไมเนี่ยโอ้โหเฮ้ชุบเทศกาลอันซับแบบ ไม่เทศกาลกลับดึกแล้วนะคือ ไม่ กลับดึกขนาดนี้เลยนะ ทำไมไปไหนมา อย่างมากก็ประมาณ3 ทุ่ม ไปไหนมาเราอะ อ๋อไปนอนอยู่อีกบ้านหนึ่งไหม วันอันซับแห่งปีซะด้วยแหมขอบคุณที่บอกนะฮะวันอันซับแห่งปี แล้วคุณเดียก็จะเป็นวันซับพี่ซับชแนลไปไวๆเหลือ0สักพัก โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยถั่วชกูเวลาจะเข้าไป ผมก็โดนครับ ผมก็โดนฮะ แต่ว่าโดนปีกดำชวนเหี้ยเวลาจะเข้าแล้ว ขนาดนั้นเลยนะฮะแป๊บนึงเมื่อกี้อะไรซอมบี้อะไรสักอย่างฮะ ก็แห้ง ผ่านภารกิจกิวเรียบร้อยฮะต่อมาก็ มีดีเลยครับ กิวมีอีกอันใช่ไหมฮะเดี๋ยวต้องกลับไปรับก่อน โหพี่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าปากกามีประโยชน์ยังไงน่าจะเขียน อะไร กดแป้นพิมพ์ เหรอ รายละเอียดเหรอ ฤดูอันซับ เรื่องประกอบ นะช่วงนี้มันฤดูอันซับขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ห่วงพี่สัปดาห์นี้จะมีคนอันซาพี่เพิ่มขึ้น3 คน อันนั้นต้องบอกว่าวันอันซับแห่งปีใช่ไหม สำเร็จเรียบร้อยว่าแต่ถ้าเควสสำเร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วก็อันนี้ ก็คอยพี่ก็จะ ซุปเปอร์จัมป์ สัก 2% เหรอร้านค้ามีร้านค้าอะไรบ้างเนี่ย ไปเลยดิสมองกิ้ง ไหนว่าร้านค้าดูหน่อย ร้านค้ากิว อย่าอันซับผมเลยนะฮะไม่จริง ลมราชินีนาถเขียนแม่งอะไรดิเอาละฮะแล้วก็เมื่อกี้ด่าอะไรนะฮะเจ๊ ซุปเปอร์จัมป์ ซุปเปอร์จัมป์30 คนเลยใช่ไหมฮะ พระบรมวงศานุ ครับผมครับ เชียร์พระองค์แม่งเลย เย้ความคิดรู้สึกตัวล้วน ซุปเปอร์จัมป์อีซี่อยู่ไหนว่าฝึกฝนซุปเปอร์จัมป์อีซี่อันนี้ปะฮะน่าจะอันนี้แหละมันเลยฮะมันเลยตามกันมานะฮะลากคอกันมาโอ้โหนี่มาพวดพลาดเข้า ๆ กันไวมาก จริงๆเลยพี่ผมชอบมากเลยการใช้ไอ้นี่กด การใช้ไอ้นี่กดไอ้นี่คืออะไรไปไอ้นี่คืออะไรเอ่ย เพน ประกาศ ผักกาด ก็เดี๋ยวผมจะประกาศกดได้ปะนะ อ๋อปากกาเดี๋ยวกินน้ำใหม่อีกรอบหนึ่งไม่ใช่กินน้ำเรานะน้ำไม่ใช่เรานะ ถ้าพี่จะมากินหนูอะ ขัดไว้ก่อน เป้ เดี๋ยวต้องมีเล่นอะไรมาแน่นอนเลย อย่างนั้นก็แสดงว่าพี่เป้กินเด็กเลย จะขนาดนั้นเลย พี่เป้พาผู้เยาว์ ชิบ อืม ชิบหาย ทำไมฮะ เข้าแล้วพี่ ทักพิชวันก่อนว่าน้องสาวพี่มาแล้ว แป๊บนึงนะอันนี้เควสนี้มันต้อง4 คนไม่ใช่เหรอฮะกิวเราต้อง4 คนอีกคนไปไหนอาม ผมไม่อยู่ มาเร็วๆอามเอ้ย ไม่ได้พี่ผมทำกันมาอยู่เป็นเด็กดี ไรเนี่ยขาดไปคนนึงอยู่ไหน ให้ไอ้ก้าวมาเล่นดิไอ้ก้าวเนื้อ ก้าวอยู่ป่ะฮะไอ้ก้าวอยู่ไหมก้าวเอ้ยก้าวอยู่ป่ะ ไอ้ก้าว ตามเจ๊มาที คนเมื่อวานได้ไหมก้าวจำพี่เขาโคตรเมื่อวานได้ไหมโคตรโหดเลย กดเลยใช่ไหมครับหรืออะไรยังไงฮะ พี่จะยืนกดเงินอยู่ตรงนี้อีกนานไหม นั่นสิครับ By a land is smoking hard ฮือ
ขาดคนหนึ่ง จริงประจุหัวนี่ผมถือว่าผมเสร็จงาน เออ ขาดคนหนึ่งครับ ผมอกพี่เป้เดี๋ยวผมจะไปในอีก2 วินาทีข้างหน้า สวย เราช่วยไหมอ๋ออยู่กิลด์เดียวกันหรือเปล่าครับ ถ้ากิลด์เดียวกันก็มาช่วยก็จะดีนะฮะ จะดีมาก จะดีมากเลยฮะ นะฮะ ก็บอกให้เจฟุกเชนเข้ากิวสักประมาณ1 ตาแล้วก็เตะออกจากกิวไป ไวมากเลย เป็นการอยู่กิลด์ที่รวดเร็วทันใจ เดี๋ยวเมื่อไหร่ ลืมไปว่าถ้าเกิดเข้ากิวมาแล้วมันจะไม่สามารถรับคุยได้ ใช่1 วันต้องรอเที่ยงคืนของวันนั้น พรุ่งนี้ฉะนั้นก็รอไอ้พรุ่งนี้กันรอเขาพรุ่งนี้กันต้องรอพรุ่งนี้ ไม่หรอกแต่ว่าถึงไม่รับแต่ว่าพวกพี่รับกันมาแล้วไง ก็ทำของพวกพี่ไง แต่ก็ขาดคนไม่ใช่เหรอพี่ ขาดคนก็ขาดอยู่1 คนไงฮะ จะให้ผมไปเล่นด้วยเหรอ ก็จะดีมากเลยครับ ผมไม่ว่า ฆ่าผมทำไมฮะ เรื่องอะไรครับ ก็ได้เดี๋ยวผมเข้ามาสักแป๊บนึงก็ได้เดี๋ยวพักกันบ้างนะคำพ้องบอกว่าชนะ ไปซื้อซอมมาต้าไหมพี่ ฟอร์มูล่า ตามซื้อซอมมาต้ามาที่ไหน โหดร้ายอะไรพี่ไม่ได้โหดร้ายเลยนะ พี่โหดร้ายที่ไหน ปันตาอะไรพี่ ไปซื้อซอมมาต้ามาที่ไหนดิ สัมมาต้า อ๋อที่มันเป็นอาหารนะพี่ ไอ้เป้มันทำร้ายคนตอนนี้จัดการมัน ปืนมา สัมมาต้านี่มันคืออะไรครับ นั่นคืออะไร สปาร์ต้าครับ มีดพาใหญ่ไง สปาร์ต้าครับไม่ใช่สมาครับ อ๋อ สบาครับสปา อ๋อ สปาร์ต้าครับสปาร์ต้า ตอนแรกก็นึกว่าถืออัปเดตง เอง อ เลยเมื่อกี้เห็น คิดไปเองคิดไปเอง อัปเดตช็อปอะไร คิดไปเอง เดี๋ยวตลกชั่ววูบไม่ใช่ไม่ อะไรวะไอเทมช็อปคลิก เราขาดอยู่1 คน เร็วอาร์มเร็ว มาปั๊มเร็วหน่อย น้ำเข้าแล้วเรียกน้ น้ำเข้าเหรอ ำไม่ อะไรนี่ เขาเรียกก้าวแต่ก้าวไม่ยอมตอบไง ก้าวทำไมทำอย่างนี้ ก้าว ก็จะยืน ไม่ นะ ตอบดิ ฮะหมายถึงเด็กผู้ชายคนนั้นคนไหนว่า ไอ้เป้มันไม่ได้ยินเสียงมึง ใครครับ มาพี่เป้ผมมา ฮะใครไม่ได้ยินเสียงผมฮะ พี่เต้โอ้เดี๋ยวพูดถึงทำไมก้าวต้องพูดถึงเต้ด้วยก้าวอ๋อนึกว่าเต้อ๋อไม่โถด้วยผมเข้ามาแล้วเอางั้นก็ได้นะพี่เป้ไม่ว่าหรอก รีบมาเร็วๆรีบมาอาร์มเร็วรีบมาเร็ว สิ ทำไมชื่อมันเยอะจังเลย แล้วครับ ชื่อเยอะเหลือ พี่ เกิ ไป น นอนอยู่บ้านพี่ไปนอนกิ้งอยู่บ้านนู้นมาก ดเชิญไม่ได้ อ๋อลืมไปว่าปิดเชิญ ดีมากเองอะตามพี่มาแล้วกันง่ายดี คนที่เสียงหล่อๆก็พี่นี่ไงเสียงหล่อสุดละ แวะ แบะด้วย อ๋อนะ ตามไง เหรอฮะ ตรงไหนวะ นั่นน่ะสิฮะ พี่ไม่กินคืองงไง นั่นสิครับ ตอนนี้เจ็บคอด้วยนะแสบคอมากเก้าไง ฮะไอ้กาวไปปิดไมค์ไว้ กาวไปปิดไมค์ไว้เฮ้ย ไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยใช่พี่ขอแสดงความยินดีผมยังไม่ได้รับเควสกิลมาเลย ไม่ต้องหรอกโอ้โหชนแรงกันเหลือเกิน ไม่กลับมา แป๊บนึงโอ้โหลอยขึ้นฟ้าเลย อยากยิงเจฟฟุกมากเลยตอนนี้ อะไร มันน่าเปิดไว้เนาะจะได้ยิงเจฟฟุกได้ ขนาดนั้นเลย ก็อยู่ข้างล่างแต่ว่าน่ายิงมากเลยตอนนี้ก็ไม่ใช่เจฟฟุกละนะ ต้องใส่ยูทูบใช่ไหม ไม่ได้สงสัยเลยพี่ ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปไปให้ดูกัน อะไรฮะที่ส่งมาให้ผมดูเหรอฮะ ไม่ใช่ ทำว่าอดีตเกิดอะไรขึ้นมา แล้วก้าวทำไมก้าวไม่รีบเข้ามา มันก็เพิ่งเข้านี่ เขาเรียกก้าวเต็มก้าวไม่ยอมเข้ามาก้าว ก้าวหญิงอะก้าวไม่พูดกับพี่ก้าวหญิงมากเลยอะ นะก้าวหญิงมากเลยทำไมไม่พูดกับพี่นะฮะพี่แค่ปิดไมค์ไว้เฉยทำไมเองไม่พูดกับพี่นะฮะ นี่กา โอเคมา เข้าได้ ต่อแล้วผมมาก็แค่ได้พี่ โอเคแหละเป้เต็มหน้า ครับผม เห็นไหมพี่อาร์ตคุยดังไม่ต่างหรอกพี่อาร์ต
พี่จะพูดแบบน้องไงน้องพูดแบบเนี้ยน้องพูดแบบ เออ เดี๋ยวมาแล้วกัน แก้ตัวไปเถอะ ครับผมครับ กินไหมกินข้าวก่อน ครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ผมทำกันบ้านต่อครับ มึงก็กินดิเบ๊ะ ครับก็ดีครับ เออ เอาไหนทำไมเควสไม่เสร็จเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะให้ได้แค่8 คนเยอะนะ ไม่เขียน4 คนจะ ไม่ เต็มตา ไม่ใช่ ฮะ ไม่เป็นแบบโหมดของ8 คนเนี่ย อ๋อเหรอต้องเป็นโหมดของ8 คนอย่าบอกเองออกไปแล้วยังแต่ตอนเนี้ย ยังไม่ได้ออกครับ แล้ว ต่ ก้าว ผม เข้าเกมยังเอ่ย ทำนบ้านก่อน ก้าวเข้าเกมยังก้าวเข้าแล้ว เข้าแล้ว โอเคนั้นเดี๋ยวค่อยลากมาอีกทีก้าวเดี๋ยวต้องไป8 คนแล้วละมั้งถ้าอย่างนั้นน่ะต้องไปที่8 คนแล้วล่ะ เดี๋ยวทำกันบ้านเสร็จผมก็ต้องไปอาบน้ำต่อ อีกรอบก่อนแล้วกัน ผมก็ต้องไปกินน้ำเพิ่มเสียบคอแห้ง เชิญในกิวมาขอเวลานอกเอากิวมาก่อนอามหายอามเอ้ยเอ็งออกแล้วเหรอ ไม่ได้ออกนะ ไหนวะทำไมหาอ๋อเจอแล้วกดเชิญไม่ได้ตามพี่มาพาร์ท ผ 1 มไม่ค่อยชอบใครอ่ะ พาร์ท ที่ หนึ่ง ขวาพี่เป้ชื่อพี่เป้ไม่ได้ด้วย อ้าวเอาอีกแล้ว คำสุดท้ายพี่ขอหาก่อนผมจะไปอาบน้ำเนี่ย เหรอ หิวน้ำ แป๊บนึงกิวอยู่ไหนวะอีกคนที่อยู่ในกิวอะโอเคมาแล้ว จัดไปลืมเปลี่ยนด่านเดี๋ยวก่อน ฝึกฝนแล้วก็อีซี่เนาะโอเค จัดก่อนแล้วกัน สูติบัตรหร กดเร็ว ส่งเข้า เหลือ ใจเย็นดิ เดี๋ยวเรากดคนเดียวละ คำสุดท้ายเขาเขียนกันสิหนังสือรองรับที่ กดเธอกดเธอเอาเว้ยกดเธอเร็วๆจะได้เสร็จ หนังสือฆ่าตัว เควส ตาย คิว เหรอ จะได้อ้าวทางนี้ก็ยังไม่กด เน็ตโน้ตเนี่ย เดนโนต เขาเรียกอะไรเป็นเป็นไรแสดง แสดงว่า ผิด แสดงขนาดนั้นเลย เขียนแบบอินดี้มากเลย ไม่คือที่พี่ลงช้าหรือพี่ไม่เล่นก็แสดงว่าพี่ขี้เกียจเล่นแล้วพี่ก็กำลังทำงานบ้านอยู่ แล้วกำลังสนุกกับการ เลยแท่นกระโดดเฉยเลย พี่เป้ จ๋าว่าอะไร พี่ เอ่ย มีฝากบอกว่าจะไม่เล่นกับพี่เป้แล้วเกลียดใครบางคนในสตรีม ใครวะ อันนั้นน่าจะพิมพ์มานานแล้วไม่ใช่เหรอ ได้จริง รู้สึกจะอันนั้นพิมพ์มานานแล้วใช่ปะในสตรีมใช่ปะ ๆไม่ใช่พี่มาระบายกับหนู เหรอ อ๋อได้กีจังเลยนะเนี่ย จ้ะ พี่ how to be อ่ะ how to be อ่ะอันนั้นมันศิลปะแต่ว่าอ๋อพี่โอเคก็เขาจะคิดในแง่ดีต่อไปแต่พี่แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจนะว่ากล้าจะโดนตบไหม ทำไม ถ่ายยิ้มหน่อย เพราะว่าดีเกินไป ที่ 2 ใครที่ 1วะ ที่สี่นี่ที่สี่ แป๊บนึงไปแปลงก้าวตอนไหนวะน่ะ โอเคมาเสร็จภาษาไทยละต่อภาษาอังกฤษก่อน น่าจะเสร็จเควสแล้วล่ะ ถ้าไม่เสร็จอีกก็คงจะต้อง และอีกอย่างพี่บีอันครับพี่ไปแล้ว เหรอ ขอแสดงความยินดีนะพี่เป้ทำไมแอดมินพี่หญิงยังไงเสร็จนะพี่ เป้กูยังไม่ทำเควส ครั เล บ ย นั่นสิอ้าวแล้วเมื่อกี้ลืมดูเควสมันขึ้นเสร็จปะวะ สองเมมเบอร์สมาชิกเอ็นทอรี่ทางเข้า ฮะ FAIT ก็ สองคนติดตามมา ต้องติดตามไปใช่ไหมครับ nearby NEAR nearby เดี๋ยวเข้า ครับก็ stranger ทำไมเจ๊ไม่มาห้องนี้ล่ะฮะ stranger คนแปลกหน้าแวกกันดู แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอตามไปก่อน อยู่ไหนวะ สักคอ แป๊บหนึ่งนะฮะ SCHOL เจอแล้ว SHIP special ใครเท่าไหร่ ทำไมล่ะ LAME
LTG อ้าวซูเปอร์จัมป์นี่เหรอฮะผมนั่นเลือกผิดซูเปอร์จัมป์มาสิ IMPROVE แล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ นี่ครับมาแล้ว พี่เป้เอาหัวพี่วิออกยัง ยาง เขาเป็นคนดีจะตายพี่ อ เป้ อกแล้ว ขนาดนั้นเลย ค่ะ ชู อะไรเป็นอะไรกันอย่างน้อยก็มีพี่คนอย่างน้อยก็เคยมีพี่คนหนึ่งเลย แต่กู เรื่องก้าว เฮ้ยโอ้โหหัวใครเนี่ยหัวใครมาให้เหยียบเนี่ย เป็นคนดีเกินไป เจ้า โอ้โห ไม่ได้ผิดอะไร เหยียบหัวโอ้โหโอ้โหกระเด็นอีก อะไรไงก็เป็นคนดีเกินไป ทำไมคนนี้ไม่ดีตรงไหน คิดในแง่บวกมากเกินไปจนพี่ไม่รู้เรื่องเลย นั่นน่ะสิเนาะ จพี่ คนดีมัน รู้เรื่องเลย ไม่ดีตรงไหนเนาะใช่แน่น้ำนะ ก็น้องยังเป็นเด็กนี่ นั่นน่ะสิ คือไม่แบบคือ พูดอีกคำให้พี่เป้ลบเพื่อนนะ ไอ้ก้าว อะไรนะเย้ พูดอีกคำให้พี่เป้ลบเพื่อน จำพี่เมื่อวานได้ไหมที่เขาที่พี่ไปหาเพื่อนเลย เมื่อกี้พูดอะไรนะ โคตรโหดเลย เมื่อกี้พูดอะไรนะ โหดมากเลย พูดใหม่ โหดมาก พูดใหม่อีกทีดิ ทำบ้านรีบแบบนะ ฮะ รีบทำบ้านรีบแบบนะ พูดอะไรนะ ทำเสร็จตั้งนาน พูดใหม่ แล้ว อีกทีดิได้ยินนะเมื่อกี้ น่ากลัวเปิดกล่องสมบัติใช้โลกเซ่เล่นไง เมื่อกี้ว่าจะลบเพื่อนใครได้ อ๋อลบเพื่อนอาร์มไงถ้าอาร์มพูดอีกที นั่นเหรอ ครับ แต่ถ้าเขาลบพี่ด้วยดิลบอาไป น้ำบอกครับน้ำบอก พี่สละเอง ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ กูสละเองมันอามันเป็นแค่เด็ก กูราชาโลกอยู่ไหน อาเป็นแค่เด็ก โอ้โหทำไมเปิดแล้วทำไมชี้โฮมันได้อะไรดีๆ อามันเป็น นั่ แค่ น เด็ น่ะ ก ไม่น่าเลย เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย แล้วทำไมรอบเมื่อกี้ไม่ผ่านวะทำไมรอบนี้ผ่านเชยเกิดอะไรขึ้นฮะ พี่เป้ จ๋า เปิดเสียงเก้ายัง ยัง เปิดด้วยดิ น่ากลัว เอาเปิดแล้วเอาก้าวเองจะว่าอะไร ไม่มี ไม่มี ผมระบายตอนที่ผมปิดเสียงไว้แล้ว โอ้โหชุดราชา ไม่มี ไม่มีไม่มีเลยไม่มี ไม่มี ไม่มีเข้าใจไม่มีตอบโอเคมอ๋อาทั้งสตรีมแล้ว กูไล่ถ้ากูไล่สตรีมกูขอย่างคนดูเป้ไปแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปป่วนบ้างครับ แต่ตอนนี้โปรแกรมมันเสียอยู่ก็เลยไม่ได้ ฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวอะไร เปล่า อ้าวอะไรเองเนี่ยฮะ ก็ตอนมีปุ๋ยนะ ไม่ งั้นพี่มีอะไรช่วยหน่อย อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวผมไปช่วยเองก็ได้ฮะจะทำอะไรฮะ ผมมี40 อัน จาก300 ตอนนี้เหลือ 40 เป็นไปได้ ก็เดี๋ยวเอาของผมไปใช้ก็ได้ฮะกี่อันวะปุ๋ยอยู่ไหนวะฟาร์มปุ๋ยอยู่ไหนวะปุ๋ยมี เอาไม่ก้าว 171 อันครับผมไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วฮะเอาปะฮะ เนี่ยนี่คือลงโทษมันลงโทษไอ้ก้าว แป๊บเดี๋ยวส่งเควสกิลก่อนยังไม่ได้ส่งเลยฮะ เนี่ยทำไมช่องเขาผูกเงื่อนตรงผมเนี่ยไปตัดเชือก ทำไมกล้าเป็นคนอย่างเงี้ยฮะ เขารักมึงหรือเปล่า ทำไมทุกคนเข้ามาต้องวิ่งตามเด้อ ต่อเล่นด้วยอ๋อได้ครับได้นะอย่าเล่นได้ครับได้ไปสร้างห้องเล่นก่อน30 คนระดับสูง แต่ ครับผม ไหนๆก็มี3 คนแล้วมาต่อตัวสักพักหนึ่งได้ไหม ต่อตัวแล้วฮะ อะไร อีกแล้วเหมือนเดิม อีกแล้วเหรอฮะ ต่อตัวกันเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไปที่สาธารณะนะพี่ ครับผมตอนแรกว่าจะไม่ทำก่อนนอนเหรอฮะ ไปเราตอนนี้ก่อนเราจะเอารูปไปแต่งใหม่ โอเคครับโอเคฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะเดี๋ยวสร้างห้องให้เล่นนะส่วนชื่อตัวละครถ้าอยากจะแอดก็แอดมาได้นะตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างล่างนะมีไม่วิ่งนี่มาตัวหนังสือหาย
ตัวหนังสือไปไว้ไหนวะ เพราะว่าถ้าเกิดก้าวทำมากกว่านี้ชัดรู้ก้าวตายแน่ ตายแน่นอน ผมไม่ตายเพราะมีกูอยู่ ตายแน่นอน แป๊บนี่เอาตัวหนังสือไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกั ไป น ง้อ โอเค ก่อนไม่รอดอยู่แล้ว เอาไม่เตะ อะไรฮะ ต่อตัวก็ไหนอ่ะ กำลังเข้าสวนสาธารณะครับผม นั่น กูติดตามเข้าไปแล้ว กำลังติดตามมาด้วยนะฮะ ถ่าย ซึ่ง รูปไว้ เข้าสวนสาธารณะแต่ละทีนี่ผมแบบหวาดเสียวหัวใจมากเลยนะฮะ เข้ามา เดี๋ยวก็หลุดพี่ถึงไม่ค่อยเข้ามา ดูมาก่อน เนาะน้องน้ำเนาะเราอาการเดียวกันเนาะ ใช่ ยังไม่ตายยังอยู่ดี อะไรวะเนี่ย นั่นน่ะสิ หน้ากากไฟโอ้โหแต่ละอย่างมีหมดทุกอย่างเลย โอ้ใครตายสิ โอ้โหแหลกครับ พี่เป้ครับในกล่องของขวัญผมมีมังกรสมิงอยู่อะ เหรอเป็นหนังที่เก่ามากเลย เราจะต่อตัวตรงไหน ผมควรจะเอาไปโยนทิ้งแม่ ตรงไหนดีเป๊ะ เอาที่ว่ามันไม่มีคนครับไอ้ตรงหน้าเปียโรฟาร์มครับผม ได้ไอ้ตรงนี้ดีกว่าตรงหน้านี่เลย หน้าอะไรฮะ ตรงนี้อะ ในบ้านเอาตรงกลางเลยเหรอฮะ เออ ผมว่าน่าจะมีนะฮะ เราเป้ขี่ม้าบ้ามาเลย หมาตัวนี้ไม่มีหมาฮะมีแค่หมูฮะ เป็นหมูเอา ครับ ขี่ แล้ว ม้า ก็ เลย มีแค่โมบ้าด้วย เอามา โคตรแพงอ่ะผมจะพูด ก้าวอยู่ไหนก้าวเอ้ยโล ปีเดิมมีนาที12ด้วยกล้อง ครับก็ดีฮะดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปเอายาคูมา อ้าวเร็วมาเร็วก้าววิ่งมาต่อตัวนะว่า อ้าวเจ๊ล่วงครับเจ๊ล่วง เออ อย่าดันสิเองอะต้องโดดขึ้นมาก่อน กระโดดเข้ามา ดีครับนะดีครับ กระโดดแล้ว โดดขึ้นมาเลยโดดได้ เอ้ย กะจังหวะดีๆสิกระโดดข้างหลังดิก้าวกระโดดข้างหลัง นะโอเค โอ้ชิโฮแรง5เรียบได้ชิว มาต่อตัวกัน อุ้ยไหล ไอ้เหี้ย ล่วง แค่นี้ก็เทพแล้วชิโฮ แล้วใหม่เป้ขึ้นไปข้างบนเป้อะไม่กล้าอยู่ตรงกลาง แป๊บหนึ่งฮะปั๊บเอ้าล่วงไหลก่อนเลย ใครอยากไป เอื้ ช อ ม ขา สวน ขา ข้างนอกมั่ง สวัสดีครับสวัสดีฮะ พี่เป้ไปบักสวนกันเปล่าไป ไปจะต่อตัวอะไรกันนักหนาเนี่ย ใจเย็น นี่เป็นไงเอ้าโดดก้าวขึ้น เอ้ยขึ้นไม่ได้ อ้าวล่วงกันหมดแล้ว ลูกนี้เก็บไว้เป็นความทรงจ แป๊บนึงนะฮะคือขึ้นอย่าล่วงโอ้โหล่วง ลงอื้อหือ ำ มั ก็ น นะ จะยังไงดิ ก็หันหน้ามาทางกูนี่อีกคนหนึ่ง หันหน้ามาทางจอปกติอ้าวเดินไปแล้วป่ะเดี๋ยวผมว่าผมตรงกลางน่าจะดีกว่ามั้งโอเคก้าวกดเลย พี่เป้ตรงกลางเลย เพราะว่าอะไรนะเป็นหมูอยู่คนเดียว ใช่ ปั๊บโอเคเรียบร้อยล่วง โอ้พี่ดิ มันหล่นง่ายว่ะทำไมเป้อยู่ตรงข้างล่างสุดนั่นแหละดีแล้ว ใช่พี่เป้ดูย่างสุด อยู่ย่างจุด อยู่บนพี่ฟุกอยู่บนเลย อ้าวพี่กระโดดแล้วนะ ไม่ทัน โอ้หมุนไหล ได้ไหมครับได้ไหมล่วงไปแล้ว ก้าวขึ้นไปใหม่ดิ ก้าวขึ้นก่อนเลยอย่าเจ๊โดดที่หลัง ก้าวก็หันหน้าไปทางไอ้เป้ดิหันหน้าไปข้างหน้าเลย อ่า มันยิงมันยากแม่งโดด ไหลแล้ว มีเขาไม่โดดยากอะไร แล้วก็หารองเท้าใส่ก่อน มันยา พี่ ก ฟุกพี่ไปอยู่วัน2เลย เดี๋ยวผมวันสุดท้ายโชว์ นี่จัดไป ได้ ใครเนี่ย ปะวะ มาถ่ายกันเต็มเลยเนี่ย ทีเดียว เอาเร็วประกบซ้ายขวาข้างล่างเป็นหมูแน่อย่าโดดอย่างงี้อย่า ดูหมา ทันไหมครับ ไอ้เหี้ยไม่ทันแม่งดันก่อน นั่งฟังภาษาไม่รู้เรื่อง เอาเฮ้ยหมาไงนะ อันนี้มายังไง ฟังภาษาไทย ใจเย็นทีละคนใจเย็น พี่เป้ปิดสตรีมกี่ทุ่ม ประมาณ 20:30จ้ะทำไมเหรอ
โอ้ย แล้วก่อนเนี้ยไงทำไมถามไม่ได้อ่ะ เปล่าเปล่าเปล่าก็แค่ถามเฉยๆว่าทำไมถึงเราถึงถามพี่ เอ้ยทำไมช่วงนี้พี่เป้ดูกลัว ผม นะ มีอะไรให้ดู เอ้ยพี่กวนที่ไหนเล่ามีแต่เราอะกล้าจองหองกับพี่เนี่ยนะ อ้าวก็นะ ไปต่อให้ถึงสูง แป๊บนึง ต่อให้ถึ เหมือนโดนลุมยังไงอย่างนั้น ว่าคือเหมือนกับว่าพี่เป้กลัวน้ำยังไงไม่รู้ เฮ้ย ไหลเลย หรือกลัวว่าน้ำจะอันซับเหรอ มึงมากันเยอะ ใช่กลัวน้ำจะอันซับมากเลย นั่นไงว่าแล้วเชียร์ตอนนี้น้ ยังไงต่อไปฟุกไป ผมต่อใจ ำ เย็น ทำไมพี่เป้ต้องทำตาม เย้ ขนาดนั้นเลย ไม่งั้นน้ำอันซับจริงด้วย เฮ้อทำไมทำกับพี่อย่างงี้ ไอ้แย่ อ้าว ขนุก ไม่ต้องทำแล้วไปบักเล่นกัน เมียมึงไปเอาใคร แค่ มา ได้ เนี่ย ก้าว เยี่ย หุ ม ด เลย หงิดเลย นั่นดิครับ ใครไม่รู้มาได้ไงก็ไม่รู้นะฮะ พี่เป้ผมมีอะไรจะให้ดูพี่เป้มาบักเล่นกับผมเปล่ามาตามมานี่มาบักตรงนี้ดิถ่ายรูปได้ มึงไปเอามันมายังไงวะเนี่ย ผมมาเล่น นั่นดิครับ ฮ้ยข เอาเลยครับถ่ายเลยฮะถ่ายเลยฮะเร็วครับรีบถ่ายครับเร็วโอ้โหล่วง ทันวะ พี่เป้ ว่าอะไรเอ่ย ดูก่อนเมื่อกี้หนูรักเพื่อนพี่ยัง อ้าว หนูไม่รู้คนหรือจะรับพี่ก็กดสกัด พี่เป้ผมมีอะไรจะบอก อ่ะบอกมา โอเคไม่อยากรู้แล้ว ดีมาก เหมือนโดนลุมล้อมยังไงอย่างนั้นเลย มาผมหนีมาบักตรงนี้ดีกว่าใครจะมาตรงนี้บ้างมาบักเล่นกัน มึงจะบ้าเอานอกแบบมาละกูจำได้นะ ใช่ปึ๊บเป็นหมูแผบเอาเฮ้ยไอ้นี่ ใครมาดันกันล่ะ เดี๋ยวอย่าพึ่งนะโอเคได้แล้วไปเอ้ยอย่ามาดันเราเด็ก ว่าแต่อยู่กันตรงไหนแล้วนะฮะเคลื่อนทับไป ไม่ไปไหนเขาอยู่นี่กัน ไหนวะ นี่ ก็เห็น มาบักจะ ก็อยู่นี่ไง มาบักเล่น อ่า วิ่งหมูแผบเรียบร้อยได้แล้ว กูเข้าแล้วมึงจะแวบเข้ามาทำไมวะเนี่ยไอ้เหี้ย ได้แล้วถ่ายรูปแชะ ไปทางนี้ดีกว่าการเป็นไงวะ นี่ผมอยู่นี่ ไปอยู่ไหน นี่ วะ เต้นโชว์พี่เป้ก็ทำได้นะเพราะพี่เป้มีหมูอ่ะ ไม่ต้องใช้หมูก็ได้ใช้หมาก็ได้ใช้หมาป่าก็ได้ หมามันเข้ายากกันดิใช้หมูดีสุดหมาเปล่าพี่เป้ แป๊บหนึ่ง หมาไม่เป็นต้องอ่ะ ก็บอกดิ เอากูดักตรงนี้แหละแม่งไม่ต้องให้มันเข้ามาหรอก อื้อ ไม่ต้องให้มันเข้ามาวางไว้ตรงนี้แหละดีสุด เฮือ น่ะพี่เป้แล้วพี่วิ่งแถบซ้ายวิ่งรัวๆไปแถบซ้ายรัวๆเลย แล้วกดหมูใช้หมูเรียบร้อย เรียบร้อย ตามนั้นแหละ เรียบร้อยตามนั้นแหละ ตามนั้นเลย ตามนั้นทุกประการเลย พี่ฟุกอย่ามาบังกันดิ วางแม่งเลยไม่ต้องให้มันไปเข้ามาได้ก็เข้ามาดิ เดี๋ยวผมไปข้างนอกดีกว่า เอ้ยออกอีกต้องวิ่งรัวๆกดผิด ว่า เด็กก็ได้ละ ผมว่าน่าจะเสียเวลากันเยอะแล้วล่ะ ถึงว่าเมื่อยมือเหมือนกัน ปัญหาคือมันตันแค่ตรงเนี้ยเราก็ ไปเถอะเราไปหาห้องเล่นกันดีกว่า ซึ่งเราจะเอา30 คนแล้วกัน เปิดเทมแม่งเลย 30 คน ใช่เปิดเทมด้วย ผมทำด้วย เปิดเทมด้วย เอาให้มัน ตายกันไปข้างหนึ่งเลย โอ้โหตายกันเลยเหรอ เอาเถอะไปเล่นฮาร์ดคอร์ดีกว่าเพราะว่ามันจะได้มันจะได้คะแนนเพิ่มจะได้รับรางวัล ใครเลยอย่าให้รู้ จะบอกว่าแต่ละคนไม่ได้อ่านเลย ไม่ได้อ่านครับ ไม่อ่านอะไรเลย เฮือเอาเกมเด้งหลุด หาย เอ้ยมีคนมีหัวปีโร่ เกมเด้งครับ จบครับ เกมเด้งครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเข้าเกมแป๊บหนึ่งฮะ ไงทำไมเกมเด้งตอนนี้เนี่ย ดาวกูทำไง นะ มึงมีหัวเปโลมึงใช้ตัวละครหรือว่ามึงมีหัวเปโล ไม่รู้อ่ะ ใช้เนฟใช้ชวอนเหรอ ถ่ายค่ะ
เพราะมันเหมือนสุด ใช่ครับผมว่าเชวอนเหมือนสุดแล้วฮะ โอ้โหมีเด็กใหม่เข้ามาเยอะเลยเหรอเนี่ยแป๊บเดียว อะไรในกิวเหรอ ใช่ แบรนด์ไอเป้เลย ฮืออะไรฮะทำอะไรผม เจ๊ทำอะไรผมฮะ เดี๋ยวเข้าเกมแป๊บหนึ่งฮะ คนที่มีพอยต์น้อยที่สุด นะ ผมจะไป เดี๋ยวศุกร์นี้ก่อนศุกร์นี้เดี๋ยวจะบอกว่าจะจัดกิจกรรมอะไรเดี๋ยววันศุกร์ประกาศผลกิจกรรมนะฮะ กิจกรรมแจกของให้ผมคน กิ เดียว จกรรมอันซับช่องพี่เป้ ขนาดนั้นเลย ล้อเล่นล้อเล่น แหมวันนี้ก็วันอันซับแห่งชาติก็พอแล้ว เดี๋ยวมาดูกันกูจะเลิกกดติดตามไอเป้ ผมรู้สึกว่า ทำไมฮะ ตอนนี้พี่น้ำได้เข้าวุ่นวายมาก เฮือ เราเบื่อแล้ว เข้าอะไร เข้าอะไร เข้าบ้านไปแล้ว เข้าบ้าน เปิดประตูด้วย เฮือค้าง อยู่ในบ้านจะ อยู่ใน เข้า บ้า บ้าน นทำไมในเมื่ออยู่ในบ้าน นั่นน่ะสิเนาะ พี่อาร์มไปไหนวะ อะไรเข้างำ น้ำก็ไปถาม ไปอาบน้ำไง พี่อาร์มเพราะอย่างพี่อาร์มไม่ต้องอาบน้ำก็ได้ไม่ถึง10 วิ อะไรเห็นบอกไปทำกันบ้านด้วยไม่ใช่ บอกว่าวิ่งผ่านน้ วิ่งผ่านน้ำซะด้วย ไวเหลือเกิน ไม่ฟอกสบู่ด้วยนะพี่แกดอะ รู้ได้ไงรู้เหมือนว่าเราไปอาบด้วยกันเลยอะ ไม่พี่อาร์มบอก ผมรู้จักพี่อาร์มก่อนพี่นะ อืม พี่รู้ป่ะผมรู้จักเขาได้ตอนไหน ไม่อยากรู้ไม่ต้องบอกไม่ต้องเล่าโอเคพอ ตอนนั้นพี่อาร์มไปขโมยกัญชาผม ขนาด ไปเซิร์ฟไว้ครับไมฟิต ขนาดบอกว่าไม่ต้องบอกไม่ต้องเล่านะ ขโมยไปดื้อๆเลย เหรอ อืม จริงอะ ไม่คืนด้วยอ่ะจริงไม่ โอ้ ถาม โห พี่แก สุดยอดเลย ผมเสียกัญชาไป1 อันที่มีมูลค่า ขนาดนั้นเลย 100 หรีญ อืม เลือดมันตั้ง100 กว่าตีกว่าจะตาย โอ้แล้วการนั้นก็เจอซันแล้วก็เจอพี่ฟุกนี่พี่อาร์มมาแล้วพี่อาร์มจริงไหมผมไปเจอพี่ตอนที่พี่ขโมยกัญชาผมน่ะ นี่ชั่วร้ายมาก ว่าแต่ ในเกมพี่ในเกม อะไรอ๋อนึกไปเจอกันที่ทุ่ง ในเกมไหมครับผมไม่ใช่คนหนึ่งนั้น นึกว่าไปเจอกันในทุ่งหญ้าและป่าพงไพรอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่เหรอ อย่างนั้นมันเป็นการเจอของซันกับก้าว ใช่เจอพี่สันน่ะใครเป็นคนเจอพี่รับพี่สันอีก ใช่ ำใช่ ใช่ เฮือโอ้โหต้องขอขอบคุณสำหรับสร้อยข้อมือ อะไรเนี่ย Flying Fish ด้วยนะฮะ แล้วทำไมต้องเหือ อ้าวก็เห็นมาไงก็ไอเทมของขวัญโผล่ตกใจ เข้าใจบ้า บ้าเลยนะ อีไม่เข้าใจ ก็ขอขอบคุณสำหรับคุณ BNJIWYHFCHA นะฮะ สะกดทีละตัวเลยพี่เชื่อผม ก็นี่แหละสะกดทีละตัวเนี่ย แล้วพี่เลยหมานคำใช่ไหม ว้าเย้ใส่เลยใส่ให้ไวเลยนะฮะซึ่งถ้ามีคนให้ของเรามาเราก็ต้องขอบคุณเขาโดยการอะไรดี ส่งของตอบแทนกลับไป1 ชิ้น ต่อ 1,000 ล้านบาท ซึ่งเราก็จะส่ง ผมของไว้แล้วพี่เป้ เมื่อกี้อะไรวะเบียอะไรสักอย่าง อาบูดาบี เจอแล้ว เพื่อเป็นการตอบแทนของเขาเราก็จะส่ง หน้าไปให้ พี่เป้ในทุน ชุดขี่ม้าไม่เอากองไว้ตรงนั้นแหละขี้เกียจรับด้วย คราวนี้มาสร้างห้องดีกว่าฮะ ห้องระดับสูง โอเคผมได้ไอ้นั่นมาครบภารกิจเดี๋ยวผมไปแลกก่อน ถ้าได้ข อ่า อง ฮะ อย่างตัวชุดเช่าก็เอาไปให้พี่เป้ครับ ขนาดนั้นเลย อืม ทำไมพี่เป้ถึงได้แต่ของกากล่ะ โอเคสร้างห้องแล้วฮะ เดี๋ยวผมก่อนนะรอผมก่อน อยู่ห้องอ้าวรอแป๊บหนึ่งนะฮะ อยู่ห้อง30 คนนะครับ นะระดับสูง วันนี้พี่เป้ก็แคสเกมเฮลต่อ พรุ่งนี้พี่ไม่รู้ว่าพี่จะกลับมาตอนไหนสิ เพราะว่าพี่ติดธุระด้วย จอดับบังหน้า แป๊บหนึ่งนะ พรุ่งนี้ผมก็ติดมีค ไหน น ว่า มา อ๋ ต อ รวจโรงเรียน โทษทีจอดับบังหน้าแล้วด้วย พรุ่งนี้พี่ แม่ ก็ติด เกิด ธุ โร ระ งเรี ก็ ยน แล้วก็ไม่มีใครบอก พรุ่งนี้พี่จะต้องได้อยู่หมู่บ้าน
โบบ้านด้วย ธุระเป็นธุระที่ดีมาก ผมอยากให้วันดี นั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเปิดแค่นี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมเปิดแค่นี้แล้วกันเพราะว่ามันตั้งค่ายากเหลือเกินขี้เกียจตั้งค่าแล้วเสียเวลาฮะ โอ้ได้ตัวลุ้นประจำเดือนกี่อันเนี่ย พี่เป้หนูจำไม่ได้พี่ปิดสตรีมกี่โมงนะ อ้าวพี่ปิดสตรีมกี่โมงวะ20:30ประมาณนั้นแหละ พี่เป้ออก 3 ตัว ทุ่ ลุ้ ม นไป ไม่ ให้ ได้หรอ3 ทุ่มมีลูก ไม่เอาตี 5เลยอะถ้าปิด3 ทุ่มอะไม่ต้องนอนกันเลย ก็ พี่ อยาก เป้ ไปชม พี่ เล่ เป้ น ว่าอะไรเอ่ย พี่เป้อย่าลืมสิพี่เป้ยังไม่ได้สตรีมมาราธอนเลยนะพี่เป้ สตรีมมาราธอนยัดโดดเตะเลย เพราะยังไงวันนี้ผมก็จะนอนดึกอยู่ดี ขนาดนั้นเลยเหรอเราเนี่ยฮะ ก็นอนดึกทุกวันนะ จะเล่นแอล เต้นแอลด้วย เดี๋ยวอะไรไฟฟ้าอะไรเมื่อกี้ ไม่รู้เมื่อไหร่เว้ยจะอัด กาพี่จะบอกเว้ย เป็นไหนแล้ววะ ไงเว้ยตอนนี้พี่ไปโรงเรียนใช่ไหมพี่กำลังเดินไปซื้อของแล้วพอพี่เดินมาเว้ยแล้วพี่ก็เจอก้าว ไม่ใช่ เว้ย แกเรื่องที่พูด นะฮะก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ก็คือพี่เป้นะ สวัสดีครับผม ไม่ใช่เรื่องที่ สวัสดีครับ จะพูด ซึ่งก็กดเลยแล้วกัน มึงกดติดรออะไรล่ะ เฮ้ออาร์มส่งของมาให้ด้วย ซึ่งไม่อยากได้เลย ผมส่งของไว้ให้แล้วไม่พูดดีเนาะ ไม่รู้คือที่อาร์มให้มาพี่ก็ไม่มีปัญญาผสมชุดอยู่ดี อะไรไม่อยู่พี่ต้องพูดอะไร ผมก็ฝากส่งตัวลุ้นไปให้อันหนึ่งอ่ะ เฮ้ยอันเดียวแล้วพี่อย่างกับพี่มีดวงได้นะฮะเองก็รู้นี่สำหรับห้องนี้นะฮะต้องขอขอบคุณคุณลิฟอะไรสักอย่างนะฮะที่บวก EP กับ TR ให้ตั้ง 20% เลยนะฮะ เฮ้เฮ้ ทำไมของไอ้พวกของราฟาเอลไม่เคยมีคนจุ่มวะของเขาก็ดีจริงนะ แล้วพี่เป้เล่นอีพีเยอะทีอ่านน้อยจะตาย 11 เฮือเหรอ ชิบหายละกูไม่เก่งคณิตด้วยเดี๋ยวลอกเขา ลืมเลยเมื่อกี้เท่าไหร่วะ12สิ 11 11 ไอ้ตกคณิตทำไมคนสมัยนี้ อื่น แร ไม่ ง ดู เยอะ ตั จั ว ง เอง พี่จะพูดว่าก้าวไม่ต่างกันหรอก้าว เฮือ เฮ้ยเอาเท่าไหร่ไม่รู้ลอกเขา โอ้เขาใหญ่ปะ เขาเขียว อ้าวไอ้บ้ามาชนเราอีก โฉเราจะไม่บอกว่าเลขอะไรนะ45ไม่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปลอกคนอื่น ต้องมีให้สักคนหนึ่งอะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ไอ้พวกแรงเยอะเดี๋ยวกัดเดี๋ยวตายเนาะ เท่าไหร่วะลืม เท่าไหร่อ่ะอีกทีหนึงเรียบร้อยครบเก็บ ผมขัดดีแค่11 เหรียญมันหายากขนาดนี้เหรอวะ ขนาดเลย 11 เหรียญปาร์ตี้ปีโลมันหายากขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิพี่ก็ไม่รู้นะ ตอนนี้ผมมีอยู่ ชั่ว 139 เหรียญเนี่ย ชั่ว มีความตอแตะ มีความต่อแต้ด้วยเหรอ อืม เมื่อกี้ลืมดูเท่าไหร่วะ เพราะว่าผมมีค่าหนึ่งไว้ก็ ตาย 39 เห แล้ว รียญ เรียบร้อยบอกแล้วไม่เก่งคณิต แต่พี่ยิ่งกว่าโคตรกากคณิต ขนาดนั้นเลย ผมต้องใช้บิ๊กโบแล้วโอ้โหชนผมแทบตาย แป๊บนึงนะสำหรับคนที่ดูสตรีมนะฮะซึ่งระยะเวลาในการดูนะครับ มันจะหน่วงนิดนึงเนาะมันจะหน่วงกับผมมากเลย ซึ่งตามๆเข้าไป พี่ทำไมไม่มีใครเคยชนพี่เลย ใครบอกไม่มีใครเคยชน เหมือนผมไปชนพี่เป้ 6 แล้ว 6 8 แฟนคลับพี่แค้นผมอะ ขนาดนั้นเลย ก็ในห้องนี้มีแต่แฟนคลับพี่ไม่ใช่เหรอคนดูพี่อะ นั่นน่ะสิ เขาแค้น โอ้โหที่ ผมแน่นอน 3เป็นไปได้เข้าที่3 แสบคอกินน้ำก่อน นะได้ทั้งหมดยกเว้นที่1อื้อหือสุดยอดก็ต้องขอขอบคุณคุณที่1ด้วยนะฮะที่แจก DR เราตั้ง200ทั้งห้องเลยนะว่าอะไรเอ่ยว่า เกิดสมมติว่าพี่เป้เปิดกล่องถึงโกลเด้นเคออสแล้วพี่เป้ได้ปีกโกลเด้นเคออสพี่เป้แล้วพี่จะพี่เป้จะร้องว่าอะไร โอ้หลันละ แล้วพี่เป้จะพูดอะไร โอ้หลันละโอ้หลันละ โอเค โอ้คิดอะไรไม่ออกละโอ้หลันละคิดไปได้ยังไงวะเนี่ยโอ้หลันละ โอเค โอ้หลันละนะจำเอ้ยเตือนพี่ด้วยนะอย่าพี่ลืม
โอ้หลันล้านะ โอ้หล่ะล่ะ เฮ้ยแป๊บต้องจดใส่สมุดด้วยไหมเนี่ยฮะโอ้หลันล้าเนี่ย จดไปเลยจดเลย จะไปเลยด้วยแหม จะจดได้ไหมน่ะ นั่นน่ะสิ มันเลย ก็นั่นน่ะสิเนาะผมต้องใช้บิ๊กโบแรง15เฮ้ ไม่เอาพี่จะใช้ตัวนี้ 919928 ผมชนพี่แน่ บอกไว้ก่อน 37 เดี๋ยวจะมีกิจกรรมทุกวันไม่ใช่ทุกวันสิจะมีประกาศกิจกรรมวันศุกร์นี้นะฮะแต่ว่ายังคิดไม่ออกเลยว่า กิจกรรมอะไรดี กิจกรรมอะไรก็ไม่ได้ที่ไม่มีพี่อาร์มหรือกิจกรรมให้ แสดงว่ากิจกรรมตอนสุดสัปดาห์นี้แก้วก็จะไม่เข้าใช่ไหมครับ จะเข้าดิ ที่พี่แจกของอ่ะ อะไรวะ จะของได้ เอ้ยผมเข้า อ๋ออันนี้ไม่ได้ซ้อมนะฮะ แต่เล่นจริงเลยใช่ไหมครับ เล่นปกติครับปกติ พากันตามปกตินะครับ ไม่ได้ซ้อม เฮ้ยชื่อนี้คุ้น อ้าวหายไปแล้วบินไปแล้วอ้าว บีไปแล้ว ๆอ้าวพี่อาร์มวันเดย์ Smoking her พี่โชพี่อาร์มใส่ชุดเหมือนกันไหม จ้ะ ครับอะ จัดไปใครยังไม่กดให้ไวอ่ะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวขอคิดกิจกรรมก่อนว่าจะอะไรดี เฮ้ย โอ้โหต้องขอบคุณมากเลยนะฮะที่ว่าบวกชุดมาให้ด้วยไม่น่าใช่มั้งมันจะดีเหรอ ฟ้าอย่างนี้ฝนตกอย่างนี้ผมพอจะรู้แล้วกินหัวแล้วนะ โอ้มันก็ไม่น่ามีเยอะเลยนะด่านเนี่ย ชนให้หมดกระดึบชนขัด Running with the เอ้ยขอแดนหน่อย เฮือ เฮ้ยก้าวเดี๋ยวเหมือนรหัสของไอ้คุณกิ๊บเลย ฮะอะไร มันมีคนนึงที่มันชื่อคล้ายๆของรหัสไอ้คุณกิ๊บอ่ะ อย่าเหยียบหัวกันเตะอย่าเหยียบหัวกันเตะเฮือใครเกตมาชนเฮือทำไมทำกันอย่างงี้ ก้าวรหัสใครแล้ว เฮ้ยโอ้โหล่วง ชนไม่ตายเลยไหมพี่อา แอะเฮือโอ้โหล่วงอย่างล่างแล้วเนี่ยโอ้โหชนอีกใครมันชน มันไส้มากวันนี้ แป๊บนึงเหมือนมีคนแกล้งพี่ยังไงอย่างนั้นโอ้โหใจเย็นไม่รู้ใครแบบเก็บโกรธเสร็จแล้วก็มาวิ่งเข้าใส่พี่เลยทั้งที่พี่อยู่ข้างล่างโอ้โหยังจะโอ้โหเอาอีกแล้วเอาบ้างโกรธบ้างแม่งก้าว ซึ่งโกรธตอนจบแล้ว อะไรเนี่ยคืออะไรดีอ่ะ ก้าวพี่ขอคอนเฟิร์มเป็นคุณกิ๊บโอเคไหมใช่เลยล่ะอันนี้ไอ้คุณกิ๊บแน่นอน ประดิดับกุ๊กกิ๊บดีกุ๊กกับประดิดับกุ๊กกิ๊บ ปิดเสียงก้าวเหมือนเดิมก็น่าจะดีแล้วล่ะนะพี่ปิดเสียงก้าวเหมือนเดิมน่าจะดีแล้วล่ะ อย่าปิดเลย ขอคอนเฟิร์มว่าคือไอ้คุณกิ๊บโอเคไหม กุ๊กกิ๊บใคร ใช่ดูในคลิปกะอันนี้มันจะดีเลย์มากครับผมนะเพราะว่ามันจะมีระยะเวลาในการหน่วงในการส่งภาพการประมวลผลของภาพเครื่องผมแล้วก็ไปส่งทางยังเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ครับผมมันจะเสียเวลานิดนึง ส่วนใหญ่เขาจะเขียนที่อยู่เป็นต่างประเทศคุณกิ๊บแน่นอนเนี่ย ไม่เชื่อผมต้องสนทนา สนธยา เอ้ยไม่เอาเชิญเข้ากิวอ่ะเพิ่มเพื่อน กดครับเย่กดครับ ผมจะมีเรื่องกับเขา ได้ต่อยเลยเลยจะต่อยเลยเด็กกล้าโดนจับไม่ดีอ่ะ นะฮะก็เดี๋ยวจะหากิจกรรมมาแล้วก็วันศุกร์ประกาศผล ประมาณว่า2 อาทิตย์จัดทีนึงแล้วก็สิ้นเดือนนี้ก็ว่าจะหรือสิ้นเดือนหน้าดีเดี๋ยวค่อยดูก่อนแล้วกันนะฮะว่าจะแจกตุ๊กตาตอนนี้กำลังหาร้านสกรีนเสื้ออยู่อะไรแจกของหน่อย แลกของหน่อย แลกอะไร แลกอะไรดี ก็บัตรทัวร์มาแลกของเลย เอา อะไรนะเอาด้วยเหรอ 300ทูได้เท่าไหร่ 300ทูได้เท่าไหร่ได้ไอดีพี่เลยเอา ไอดีไหน ไอดีนี้เลยเอาไอดีนี้เลย ไม่เอาอะไม่เอา อะไรเนี่ยอามกดเลย ไม่กล้าเป็นหัวห้องนะ ใช่ ชาร์กอ่ะขอชื่อชาร์กด้วย แสดงว่าไอ้ชาร์กใช่ไหมได้เวลากระทืบทิ้งก็ สวัสดีครับ เราคือแมว พี่เต้ขอหัวให้เพื่อนนู้นหน่อย เราปรับได้เราก็ปรับได้ ลืมโทษที
อุ้ยลืมหน่อยทำเป็นหัวเราะไม่ลืม ฮะ มากระทืบช้า โอ้โหโอ้โห มากระทืบช้ากันดีกว่า พี่เป้พี่เข้าไปเลย ผมมีเรื่องต้องเคลียร์กับใครบางคนจริงไหมพี่อาร์ม เราจะกระทืบช้ากันแล้วเราจะมาช่วยแรงไม่ถึง พี่หนูมีคนใหม่มาให้ คนใหม่ด้วยนะ จ้ะ นี่คือบีหนูเอง เมื่อกี้ลืมดูเท่าไหร่วะเอ้ยลืมดู มันต้องอะไรสักอย่างสองบ้าง อยู่ในท้องนี้เกือบทุกวันนะตอนเย็นๆเพราะว่าพี่เป้เขาสตรีมยูทูบ คนมัน จะมาชน คน เรา มัน สิ คนมันนี่คนมัน เล่นเทียบกันอยู่เต็มเลยบีจะเล่นไหมไลฟ์ต่อไหมคะ เดี๋ยวข้อนี้ ไลฟ์สดจ้า เฮ้ยผมแรง พี่ 15 น้องบอกกับ เฮ้ย พี่ เฮ้ย เพื่อน เฮ้ย หนูนะ ฮะ ห้ามพักผู้เยาว์เด็ดขาด จ้ะ แหมอย่างกับพี่จะกินเด็กนะ ใช่ ทำพัง พี่ชอบกินเด็กผมรู้ล้อเล่นนะ ข้อนี้ตอบ9 พี่ ตอบ เป้ชอบกินของสด ของสดๆไม่ต้มก่อนก็ได้นะ ให้พี่ ๆ กินอ่ะ จ้า ต้มก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันจะสดเกินไปแล้ว จะลำบากใจพี่ ผมขอแดดหน่อยแดดหน่อยขอแดดหน่อย เดี๋ยวก้าวพี่ขอแดนหน่อยก้าวพี่ขอแดนหน่อย ก้าวพี่ขอแดนหน่อยก้าวพี่ขอแดนหน่อย นี่แหละ อยากจะมาพี่เป็นเดี๋ยวผมจะ แป๊บเลขอะไรวะเลขอะไรวะเลขอะไรวะ ไปไหน ไม่ใช่แล้วล่ะ เอาทางนี้เอา แพ้ทุกคน เอ้ยถูกเว้ยเย้ พี่ปอยไปนะป้า ไม่รู้รอคนเข้าไปก่อน เดี๋ยวทักไปหา จะ ชา เรีย ร์ ก จ ให้ยาวทำไมเปลืองเวลา นั่นน่ะสิ นี่ อันไหนวะอันไหนเนี่ยอันไหนอันนี้แล้วกันเอาจบแล้ว เออนี่คือ เอากันหมด เอากันหมด คือถ้ามันห้องบวกอ่ะ มันก็จะได้อยู่นะพี่อะมันดันเป็นห้องลบแล้วพี่ขี้เกียจอ่านมากเลย ดีได้คุณแจลักกี้ด้วยดีแล้วพี่มาเล่นนี่ต่อดีกว่าเล่นคุณแจลักกี้ น้องกรขอของ ไหนไม่เห็นมีเลย ขอตรงไหนเนี่ยไม่เห็นมีเลยเฮ้ยเอ็งรีบมากเลยเฮ้ยกดเร็วกดเร็วอ้าวเหมือนรีบไปนะหัวห้องอ่ะใครหัวห้องวะ ผม รีบเหรอรีบเหรอฮะรีบเหรอ ไม่ผมลืมตัวผมไปดูห้อง รีบมากเลยอะเดี๋ยวก่อนเอ็งนี่มีปัญหามากเลยนะ แค่นี้ก็ว่าน้อง ใช่ ใส่ไม่ดี แน่ทำไมอาร์มทำตัวอย่างนี้เนี่ยฮะว่าน้องทำไมเนี่ย คือเอาความผิดไปโยนใส่คนอื่นเขา ไม่น่าใช่มั้งนะฮะ ต่อสังคม ไม่น่าใช่มั้งแวมไพร์ฮะแวมไพร์โอ้โหใครชนแป๊บนึงเคลียร์ก่อนใครชนโอ้โหแรงจะเยอะกันไปไหนเนี่ย แรง15พี่น้อยจะตาย แรง15น้อยจะตายนั่นสินะรีบกดจัง ชาร์จอยู่ข้างล่างผมว่าพี่ชาร์จ ค คน น มัน ห เล น่อย ยคนมันเลยค จั น บ มัน ได้ เลย แล้วพี่ คนมันเลย มีเรื่องต้องเคลียร์กับเขา ก่อนมีเรื่องวันก่อนการจะต่อยกันอยู่แล้วเนี่ย ขนาดนั้นเลย ใช่ ชนมันเลยกล้าชนมันเลย เอาให้มันตาย ทำไมแรงผมเชิงเขาไม่ได้วะแปลกๆแล้ว กินนารีแรง7อย่าลืมนะก้าใส่นิดนึงมันก็เต็มแล้วนะ วะงั้นเราต้องใช้โป๊ ใช่โปรอะไรเราอย่ามาโปรชาแนลพี่ โอ้ก้าวทำไมไม่ที่โหลกันวะ แกไปที่โหลโคตรเศร้าจากที่หนึ่งกันพี่โหลเดี๋ยวก้าวพี่จะฆ่าก้าวเพื่อความสนุกของพี่ เป็นสิ่งที่ดีมากอาร์มทำได้ดี อะไรอาร์มขอบคุณมากจ้า ให้เกมแบบปันเกม เฮ้ยมัน ครับ ไม่น่าจะใช่ชาร์กแล้ว วางอะไรผิดพลาดเลยเหรอวะ อะไรฮะ ไม่คือเอาจริงๆนะพี่กิฟเขาโหดมากเลยนะเอ้ยอันนี้ก็โหดนะเนี่ยชนะ ดูอะไรครับ พี่ได้ก็โหดนะ ไปดูในยูทูบเหรอ อ๋อ จะวางอะไร ไป ผิด ไม่ เหรอ ได้ ใช่ โหดได้ประมาณครึ่งหนึงของเจฟ ไม่หรอกครับมันกดไม่ได้มันเปิดปุ๊บมันจอดำไงฮะผมก็เลยเอาตั้งอย่างนี้แหละ ใช่แล้วก้าวเนี่ยแหละคุณกิฟแน่นอน ใช่แล้วไม่ใช่ชาร์ก มึง คน วาง เก่า ก็วางผิดมัน เพ ก็ ราะ มี ว่า เนาะ ไอ้ช้างมันโดน นั่นสิครับ จับมาก ถูกต้อง เช็คใหม่ก่อน ให้ใจเถอะ ชาร์กบอกว่าเล่นเทลก็ นั่นแหละดูไอ้นี่ มายังก็ยังจอดำครับมันไม่มาให้ผมอะ สบาย แป๊บหนึ่งเนาะ รายการคนอวด เดี๋ยวดูนะ มัน เดี๋ยวดูนะใคร ปกติมัน หาย มันจะไม่ เยว ดำอันนี้มันจะไม่ดำ ไหน
ผมหัวร้อน ปรับอะไรไว้ป่ะก็ปรับถูกอันนี้ว่ะขอเวลานอกแป๊บหนึ่งเนี่ยเทเลเนอร์ของผมมันจอดำครับมันขึ้นจอดำ นั่นแห จ้ะ ละไอ้คุณกิฟต์แน่นอนมันแค่อยากกวนตีน เล่นอะไรดีวะเนี่ย เห็นไหมมันจอดำก็โอเคครับก็เปิดอย่างนี้แหละเอา ไม่ได้เข้านานแล้วเข้าหน่อยแล้วกันเล่นโตเนี่ยลืมไปเลย อ้าวออกไปแล้วหนึ่งคน ไม่เล่นด้วยเหรอวะ ใครคะ เล่นโตมึงเนี่ย เบทแอนโซ เล่นด้วยกันสักครั้งหน่อย ก็มันแหลกมากเลยนะฮะถ้าผมเล่นเนี่ย ก้าวเดี๋ยวเป็นไงพี่เขาพี่เขา เอา เป็น เว ตัว ลาว่างมือมา ครับผมก็คงต้องอย่างนั้นแหละฮะ ไม่ได้เล่นเป็นโซนานแล้วคุณเนี่ยกูลืมเลย แล้วฮะเหลือเราคนเดียวละ เฮ้ยมันคือชาร์กอะ ไม่เป็นไรจะเป็นชาร์กหรือใครก็มันไส้อยู่ดีเข้าใจไหมก้าวจะเป็นชาร์กหรือใครยังไงแล้วก็มันไส้อยู่ดี คนที่มีตระกูลกิฟต์เราไม่เว้นหน้า เฮ้อเหลืออาร์มคนเดียวละที่ยังไม่ได้กด เจ้าของกดอ่ะ อ่ะกดเลดี้สิซีโร่การเวลา โอ้โห โมชาร์กเดโมพี่กิฟต์เป็นคนสอนเองโมฮีโร่การเวลาตระกูลการเวลาวะชัด จะตกใจอะไรกันนะฮะ ไม่เล่นนะเอา นี่ ของ ตกใจอะไรกันนะ เร็วกดเลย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 เย่ฮะอะไรฮะกดเร็วกดเลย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 กดเร็วไม่รู้ค้างเลย บอกให้กดมากไปค้างเลยอ้าวโอเคมาละ ซีโร่การเวลาได้มาแล้ว โอ้ยชักดูพี่เป้อยู่อ่ะ อ๋ออันซับสไครต์ไปเลย ใจเย็นใจเย็นกดซับพี่เธอ เตะไอ้ชาร์กมันจะเตะเกียร์ได้ชาร์กไป3 ลูก ซีโร่การเวลา คนที่มัน ตระกูลการเวลา ไปผิดทาง เตะ กิ๊บไปเจ๊ฟุกครับ เจ๊ตอนนี้เจ๊ฟุกจะพื้นทางไม่แผ่ใจมันกำเริบเจ๊ฟุก อะไรอะ ไม่มีอะไรครับอย่าไปสนใจอย่าไปใส่ใจ แค่ความโสด นั่นแหละ ครับผม นั่นแหละ แค่ความโสดมันก็จริงไม่ใช่เหรอวะกูก็โสด โอเคมันก็มา นั่นสิครับ เอง นะเดี๋ยวอาการก็มาเองอาร์ม พี่ฟุกโสดแล้ว ผมรู้ว่าพี่เป้ไม่โสดพี่เป้มีแฟนแล้วผมรู้ ขนาดนั้นเลย ใช่ผมยังโสดอยู่เลย พัดลม เล่น พี่มีแอร์ว่ะโทษทีพอดีพัดลมแม่งพังขี้เกียจซ่อม แสดงว่าพี่เป้เป็นคนดีพี่เป้ก็คืนพัดลมนะ กาวพี่โสดไม่เป็นไรพี่ยังมีพวกเองอยู่เป็นเพื่อนอยู่ เย้ จ้าจ้าจ้า โดดข้ามอาร์มเลย กันเพื่อนกัน ผมไม่สามารถมี เป้ แฟนอีกคนได้ อาจจะไม่ได้เห็นหน้าใครอีกเลยก็ ถ้า ได้ มันดู ไม่เห็นหน้าใคร ผมมาแล้วโอเคจ้า ก้าวไม่ต้องห่วงก้าวเดี๋ยวพี่จะจัดงานศพให้ก้าวเอง ไม่ต้องถามว่าใครฆ่าผม ไม่มีคนฆ่า ประเดี๋ยวป้าประเดี๋ยวกุ๊กกิ๊บประเดี๋ยวกุ๊กกับ พี่ไม่ฆ่าหรอกพี่ไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้น โกรธแค่ พี่ ความ แค่ โส ถาม ด ลุงใช่ไหม แต่พี่ส่งมือสังหารไปฆ่าเอง จ้างกี่บาท5 บาท เฮ้ยก็แค่อะไรนะ จะทำอะไรกับศพก็ได้แล้วแต่เลย จะทำอะไรกับศพก็ได้ เออ จะทำอะไรวะ ก็แล้วแต่ไงก็จะทำอะไรก็แล้วแต่เลย ไม่ได้บอกไว้นี่ ผมวิ่งนะ ไม่เลยแหละโอ้โหก้าวอย่างนี้ข้ามเลยไปก้าว อันนี้มันระดับไหนวะทำไมไม่เคยเล่น เจออย่างนั้นแหละ ทำไมไม่เคยเล่นระดับนี้ อะไรเนี่ยฉลามระดับไหนเนี่ย ระดับซูเปอร์แมน น้ำมอเขาน้ำมอ มึง เหรอ เตะตัวเจ้า ทำไมไม่เคยเห็นอันนี้เลยวะไม่เคยเห็นไอ พี่มวย มึงไม่เห็นแล้วก้าวอัพเดทอยู่เนี่ยก็เห็นที่ละ เอ้ยทำไมพี่อังชนหุบได้อะ กินแรง15ค่าแรงเท่าไหร่ก้าวก็เคยดูไหมค่าแรง 15 14ทียัง อ้าวตีกันเลย มันดี เอาแล้วครับตอนนี้ชาร์จ ผมไม่ต้องจัดการพี่อาร์มก่อนจัดการพี่เป้ก่อนคนแรก ขนาดนั้นเลย เอาปะล่ะ เอาไหมล่ะ เดี๋ยวส่งมือสังหารไปฆ่า จะเอาเหรอพี่จะเอาเหรอพี่จะเอา ไม่เอาอ่ะพี่ไม่เอาอ่ะ จะฆ่า เฮือเมื่อกี้แม่งพัดตกไปหน่อยนึงติดเทอร์โบอย่างน้อยพี่ก็ต้องได้ที่มันเยอะกว่าก้าว เฮือแต่ใจอยู่ข้างหน้าแล้วไม่เข้า เย้ อะไรเนี่ยบอกเลยว่าไม่เคยเล่นไอ้แบบนี้ฮะอะไรฮะ ทำไมตระกูลการเวลามันโหดทุกคนเลยวะ คิดไปเอง ใช่ ไม่เล่นกันเลยวะ พี่รู้เปล่าหัวหน้า ก็ผม แค้ ก็เล่นอยู่นี่ไงฮะ การเวล หมายถึงไอเบดแอนโซแล้วฮะเบดแอนโซอย่าค่อยว่ากันครับ
พี่ปีกว่า เอาเป็นช่วงวันหยุดผมแล้วกันครับ กี่โมงวะ ก็เดี๋ยวต้องรอผมกลับมาฮะว่ากี่โมง ไม่เอาวันนี้เดี๋ยววันนี้เลย วันนี้เลยวันนี้คงไม่ได้ครับ เอ้ย พรุ่งนี้ ใคก็ได้ พรุ่งนี้งาน ต เยอะครับผม นที่ชื่อว่า 3J อะไรอะ 3J ไหนว่า 3J J A N อะเตะไว้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราเช่นแค้นเขามาก ขนาด ใคร นั้นเลย ไม่เตะคอยให้อะไรดี ฮะ ไม่มีแฟน ก็ไม่ต้องเตะละง่ายดี ไม่ต้องเตะหรอก เอาไปนว่าเอาง่ายเลยเตะก้าวออกจากห้องท้องพี่เนี่ยจบแล้วเนี่ย ไม่เอา เพิ่งมาครับโอ้โหเอาเหรอเพิ่งมาเหรอเราเนี่ยโอ้ไรนี่อ่ะ ใครให้เขากดมึง เอาไม่เป็นไร เอาละ รอบหน้าเดี๋ยวจะบอกให้หัวห้องเขาเปิดไอเทม นะรอบหน้ารบกวนเปิดไอเทมด้วยนะฮะที่1ฮะ ทางไหนวะ ทำไมก้าวคนเดียวที่ไม่ได้หัวชมพู มันบังอะอะไรวะอะไรบังวะ ไม่ต้องถามเรื่องอะไร ก้าวไม่ต้องถาม ทำไมอ่ะ อะไรบังฮะเจ๊ โอ้ทุกคนแรงถึง5หมดเลยดิ นี่คือคนที่ไม่ใส่หนังยางเลยเนาะ เขาเรียกว่าหัวทุกคนก้าว อ๋ออันนี้โอเคนี่บังโอเคแก้แล้ว ก็แอดมาเหรอ เนาะไอตัวหนังสือมันบังนี่เองก็ว่าอะไรบังวะซึ่งอยู่ห่างขนาดนี้ละจะตามทำไหมเนี่ย พี่เบลครับสวัสดีครับ เอาเหรอชาร์จจะเอาเหรอชาร์จ วันนี้มีบ้านอะไรบ้าง จะเอาเหรอชาร์จพยายามชาร์จอยู่ข้างหลังผมอะ ชนเลย ชนไม่ได้วะแรง15เท่ากันไม่เป็นไรมีเกตอยู่ใช้คุ้มหนู ชูนะถ้าสตรีมีปัญหาอะไรบอกพี่ให้ไวเลยเนาะพี่จะได้แก้เนาะ พี่เบลน้ำหนักลงไหมลงหรือขึ้น เดี๋ยวได้ไปไหม เอ้าทำให้มันขึ้นไหม เอ้ยพี่เป้ผมเห็นพี่เป้แล้ว อย่าเห็นเลย พี่ป้อยู่ใกล้ๆ ไม่รู้ข้างหลังมีคนเกตโอ้โหนั่นไงว่าแล้ว เผื่อ ก็บอกอยู่ว่าอย่าเห็นเลย ผมเป็นคนชนพี่เอง รู้แล้วล่ะคงไม่มีมากกับคนชนพี่อะ ช้ากว่านี้ไปไหนอยากช้าดับขนาดนี้ โจ เดี๋ยวพี่เข้าไทยอ่ะ อาร์มชัว ไม่ ร์ นี่ไม่ได้เข้าเล่นโซนานที่เกิดเครื่องไม่ค้างเลยวะ เหรอฮะไม่ใช่ว่ามันมีอัปเดตอะไรเหรอฮะ มาอัปเดตไง อัปเดตก็ต้องอัปเดตก่อนของผมอะฮะ ไม่เข้าไง อัปเดตไปเรื่อย ไอเทม2โอเคนะ22โหวตกันมาเลยแล้วกันเอา เดี๋ยวลงบล็อกเอาไว้ที่หลัง พี่เป้เลย ไม่หรอกที่ไม่เอา1เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเคยเจอมาอยู่ไงไออะไรนะเซตกันเทม1อะมันจะมีพวกกันเทม1อยู่ไงเปิดแล้วอาร์มโอ้โหเหยียดขาหน่อยแต่ถ้ามัน เอ้ย เกิดเป็นค ขั้ น นแรกเราต้องเปลี่ยนกัน เดี๋ยวต้องกระซิบกัน อะไรมันบังตัวหนังสือบังเนาะตัวหนังสือบังขอเช็คใหม่ก่อนมีบังอีกไหมเนี่ยไม่น่ามีละอ่ะมุมนี้อ่ะโอเคเนาะน่าจะไม่มีแล้วล่ะถ้ามีก็บอกพี่ด้วยเนาะ ติดแล้วตีมัน ไม่ต้องบอก ไม่ต้องบอกด้วยทำไมน้ำทำตัวอย่างเงี้ยเนี่ย แล้วพี่จะทำไง พี่ก็ไม่ได้ทำอะไรพี่ก็ถามเฉย สนุก ๆมีสนุกด้วยแหม รู้นั่นแหละพี่เป้กลายเป็นทาสพี่น้ำไปแล้วเนี่ย ใช่ ขนาดนั้นเลย ใช่ แต่พวกกูแต่กูยังไม่ได้เป็น ก็อยากทำเองช่วยไม่ได้ ขนาดนั้นเลย ไม่นานค่ะ ตามพวกเขา ถ้าพี่อาร์มไม่เป็นคนชวนพี่น้ำมานะพี่เป้รอดแล้วเนี่ย ขอบคุณมากอ้ำสนุก ชวนมาก็ได้พี่ไม่ว่ากันหรอกแป๊บหนึงหลามอีกแก้วเหรอ ไม่ใช่กาไอ้หลาม แต่อยากเล่นกามากกว่า แป๊บระดับไหนวะเนี่ย ก้าวอยู่ที่สุดท้ายไว้ก็เราจะ ตอน นั่ เนี้ ง ย ฆ่า ขา คน ผมจำได้หมดแล้วเนี่ยตรงไหนเนี่ย ซึ่งเราจะเน้นหากันไว้ก่อน ผมไปแอบเล่นมา ไม่เคยเล่นจริงๆนะไออันเนี้ยมันระดับไหนเนี่ย
โอ้พี่เป้โบราณผมไม่เคยเล่น ไม่เคยเล่นจริงๆ อันเนี้ยไม่ถ้าระดับปกติอะพี่เคยเล่น ไม่ต่างอะไรก็ผมโบราณเหมือนพี่จบ บอกแล้วเราก็อย่ามาจากยุคเดียวกันสิดูข้างหลังตามมาแล้วลมพัดผ่าน มันยากจังได้เทมสักชิ้นก็ยังดีปืนใหญ่ ก้าวพี่แกตายแล้วก้าวอีกนิดเดียวเองฉลามเข้ามาใกล้พี่แล้ว เอ้ยอ๋อหมึกว่ะ อ้าวรวมนี่ว่า อ้าวได้ละเลี้ยงเราเข้าเกมเลย ด่านหมึกห้ามใช้ปืนใหญ่ใกล้ๆหมึกมันอาจจะเป็นดิษยาได้ อาจจะเป็นอะไรนะโอ้โหใครโกรธต่อหน้าต่อตา ไม่ใช่ผมแล้วคนแรก เป้ ฮะ แต่กูจะให้ดูว่ากูเล่นหน้าจอโคตรเล็กเลย ครับผม ภาพแม่งโคตรมัวมาก HDMI เล่นตัวเล่นหน้าจอแม่งโคตร ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เพราะมันไม่กระตุกนะถ้าเล่นหน้าจอเล็กอ่ะ อ๋อจริงเหรอครับเดี๋ยวจะลองบ้างไม่ทันโดนหมึกทับตายเลย อะไรเหรอใช้ปืนใหญ่ทัน เนี่ยเป้ แหม ฮะ พูดได้คำเดียวไม่ได้แดกหรอก ได้ยัง คิดผิดคิดใหม่ดีกว่าเรา ป๊าบขยับหล เฮ้ บ ย หน่อย เฮ้ยเฮ้ย เหยับหลบเข้ามุมกล้องหน่อย มาข้าง อันนี้พี่เล่นเกมอะไรกัน ตอนนี้เล่นเทลรันเนอร์ เทล วิ่งอ่ะ ตอน วิ่ง นี้เล่นเล่นโตพี่เนี่ย พี่เป้สุธาพี่น้ อ๋อใช่ ใช่ด้วย ยังจะไปใช่ตามอีก ทำไม นั่นไงอ่ะ พี่เป้อย่าเป็นไปเถอะ เน่ำใช่ใช่ อาร์มจะบ่นให้มากพี่อาร์ม เป็นเท่เป็นเล่น ฮะ เป้เล่นโซมึงเล่นอาชีพอะไร เบดแดนครับ กูเล่นซัมวันเนอร์ ตอนแรกผมว่าจะเล่นแอสซัสซินครับแต่เห็นเบดแดนมันเป็นอาชีพที่ว่ามีแค่ตัวเดียวที่สามารถเลือกได้ครับผมก็เลยซัดเลยฮะเบดแดนมันน่าจะมีอะไรพิเศษ ซัดลยหรอนี่พี่ซัดเลยเหรอ คำว่าซัด999เลยนะมีประตูกับหน้าต่างจะให้พี่ถีบออกทางไหนว่ามันเลย อ๋อประตูกับหน้าต่าง หน้าต่าง ก็ดีนั้นจะโดดดีๆหรือจะให้พี่ถีบออกไปเอง ตอนนี้ โดดดี ตอนนี้พี่บอกเขาเจ้าของห้องเตะเรียบร้อยแล้วโคตรชั่ว ชั่วมากทำไมทำตัวอย่างนี้ในเรา เพ เนี่ย ราะผมไม่ได้ดูเหตุการณ์ผมออกมารับเควสก่อนมีเรื่องอะไรเราก็ห้ามดู ฮ่า เดี๋ยวมานะ มา ผมรู้ในท้องเนี้ยไม่มีใครเห็นหน้าเงินหรอกไม่มีใครหน้าเงินหรอกใช่ไหม มันไม่จริง หน้าทองไง เป้ ฮะ อย่าเร็วมาเล่นกับกูนะเลย ครับผมเดี๋ยวว่างๆจะไปหาฮะ ผมเห็นหน้าพี่อาร์มแล้วไม่รอ ฮึ่ ใช่ก็พี่ ผมเพิ่งเลเวลเท่าไหร่เองฮะนิดเดียวเอง 1,000 งั้นมึงจะเลือกเซิร์ฟที่หลังบอกเซิร์ฟไป คำนั้นบอกเซิร์ฟมาก่อนเลยฮะพิมพ์เซิร์ฟมาเลยฮะเดี๋ยวผมจะจำไว้ฮะดีค่ะดีจ้าเนาะดีจ้า นี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ยพี่เป้ 2 ทุ่มหน่อย ขอบคุณค่ะ ยังเล่นตื่นเลย คิดว่าไม่หน่อย แล้วมึงเลิกสตรีมกี่โมง 2 ทุ่มนิดๆฮะประตูไม่เปิดโอ้โห นิดๆนะ ประมาณ2:30 นั่นดิ พี่เลิกเลยเล่นสตรีมซะ ก็มึงบอก ไม่ต้อง3 ทุ่ม เอ้ย ให้พี่น้ำไปดิ เขาไม่คนขอพี่ก็ต้อง ใคร เจ้านายพี่ขอ ใครขอแป๊บติดบั๊กแป๊บติดบั๊ก เทลหลุด ชมน้ำหน้า แป๊บใครก็ได้เก็บศพทีติดบั๊กโอ้ thank you บอกยังไงว่าพี่จะต้องสตรีม3 ทุ่มเลยไม่งั้นเราจะเป็นอย่างนี้เรื่อย ขนาดนั้นเลย ๆต้องขนาดนั้นแหละ นั่นแหละ แป๊บทำไมมีคนข้างหลังวะ ล่วงกลับมาเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย มันไลฟ์สตรีมแล้วมันไปกดดันขนาดนั้นแต่มันแค่นั้นหรอก ไม่อะผมไม่มีปัญหาอะไรอะล่วงแยะ เดี๋ยวมีได้ขึ้นมาทำไง พี่เป้3 ทุ่มได้ไหม3 ทุ่ม 3 ทุ่มเหรอพรุ่งนี้พี่มีงานเช้าสิ เขาจะเอา3 ทุ่ม พรุ่งนี้ โดนมุมเดิมเลย ฮะ ผมรู้เว้ยว่าพรุ่งนี้พี่เป้มีภาระ ไม่วันเนี้ยพี่มีภาระ แล้วพรุ่งเนี้ย พรุ่งนี้มี แล้วมีพละ พรุ่งนี้มีอะไรหลายๆอย่าง มีพละสุขศึกษาเพศศึกษาอยู่ในวัน ไม่ นี้นะ ภาระ ภาระที่มีภาระ นั้นก็มีนะ ภาระงานอ่ะ พี่น้ำพี่ปล่อยพี่เป้ไปเถอะผมมีภาระนะ ค
นั่นน่ะเขาปล่อยไปตั้งนานแล้ว ยังโหลดไม่เสร็จเลยแม่แค่ไม่เข้าเซิร์ฟ อะไรพี่เป้ท่ายาก อย่าให้พี่เป้มาถูกกักขังนองเหนียวเลย นี่เด็กเอา ครับผม พี่ดูดิฉันรู้สึกว่า มึงเข้าเรียนโตมา ไม่ผมไม่อยากให้ใครเป็นทาส ก็เดี๋ยวก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์หน้าแหละฮะเดี๋ยวผมหาสักวันหนึ่งแหละว่าง ไม่อยากให้ใครเป็นทาสผม จะตั้งค่าจะสอนตั้งค่าอีก ๆครับผม จะได้ไม่ต้องมาจะได้เล่นสบายสบาย โอ้ยไอ้คือ หัวทิ่ม วันนี้ผมจะนอนตีอะไรดี ตีพุง ช่วยตีหนึ่งดีไหม นอนตีพุง แล้วไปโรงเรียนกี่โมงนอนตีหนึ่ง มัน แล้ว เริ่ม นอนตอน2 ทุ่มก็ตื่นไม่รอดนะ ผมไม่นอน2 ทุ่มบางวันก็นอนตี 5 ไม่ต้องนอนหรอกถ้านอนตี 5 เอาชีวิต ลวง ยิงทำไมนะปืนใหญ่ แค่เด็กหัวร้อน จริงอะจริงปะเนี่ยชุบชุบโอ้โหไปโก กินซูชิได้หน่อย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เขาเซิร์ฟมาละ ใครเข้าเซิร์ฟครับ ที่เขาเซิร์ฟเกมเบนโซมาละ เอ้ยปีโรจมน้ำตายแล้วเอ้ยปีโรจมน้ำ ไม่น่าเลยไปติดบั๊กเผลอยิงปืนใหญ่เล่น ติดบั๊ก สลบนะพี่เป้ สลบ พี่เป้จะสตรีมกี่โมงกี่ทุ่ม ก็อีกประมาณสัก5 ตาแล้วกันแล้วค่อยว่ากัน ก็ต้อง3 ทุ่มเท่านั้นนะพี่ต้อง3 ทุ่มเลย ก็เดี๋ยวพี่ไอ้นี่ไงเล่นประมาณอีก5 ตาแล้วก็ แล้วแต่ ก็เดี๋ยวอีก5 ตาไง5 ตาแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดกล่องมีกล่องอยู่ในตัวอยู่หลายกล่องอยู่ แล้วก็ ฮะ จำหน้าตาตัวละครไว้นะหน้าตาดี แหม้แล้วดันเอามาคล้ายๆผมเลยนะฮะ คือกูเป็นซัมมอนเนอร์อาวุธเป็นเหมือนกัน หูก็ใช้แบบเดียวกับผม ผมสีผมด้วย แต่คนละลายไม่ใช่ลายแดแด กูแต่งเป็นจิ๊กจอก เอาอยากเปลี่ยนก็ได้เอาไม่ว่ากัน ส่วน จิ้งจอก ที่พาเวล มันแปลว่า เดี๋ยว จำได้ เป็นวันเสาร์เนาะเสาร์วันอาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์อะ คิด วันเสาร์ต้องเป็นวันเสาร์ พี่เป้พี่ว่าเราจะได้วันอาทิตย์เดี๋ยวผมแจกของประมาณวันเสาร์มาแล้วก็วันอาทิตย์แจกวันไหนดีพี่เป้ ฮะคิดอยู่ จะแจกเสาร์หรืออาทิตย์ดี แจกวันอา แยกเขาด้วยอาทิตย์ด้วยฉุก อาทิตย์แล้วกันอาทิตย์ก็ได้ อีกเนาะ เบนโซเดเป็นกว่าจะมานานมากเลย ใช่ฮะ ลงโชว์ เพราะว่าที่ว่าจะมาไอ้นี่มาเก็บ EP เสาร์อาทิตย์เพราะว่าไอ้นี่อะไรนะมันมีช่วงบวก คูณ ใช่คูณมันบวกไม่ใช่บวก200%มันคูณ2 หาร2คูณ2ไม่ใช่เหรอ ก็กับเศษเป็นส่วนกับเป็นส่วน ตอนนี้ผมไม่ว่างผมนั่งยิงแพนกวินอยู่ ยิงกวินอยู่ พี่เป้ครับสอนผมย้ายค่าหน่อยดิ ย้ายค่ายเดี๋ยวพี่พาย้ายค่ายเลย ค่าพี่ค่า ย้ายค่าอะไรวะ ค่าตัวเลข ค่าตัวเลข ค่าของสมการนะพี่ สมการสมไกกุงกิ่งสมกิงกุงไก่ใช่ปะ ม่รู้เลย แล้วพี่สอนผมย้ายโลอุณหภูมิหน่อยพี่ พี่เป็นหนึ่งบอลหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะ จากจากเซลเซียนให้เป็นเคล ที่ วินนะ มี พี่ ใครที่มีคนเลี้ยงของพี่มาให้ดูเลย ครับมีสัตว์เลี้ยงของพี่ให้ดูหูยนี่คือชื่อของมันแล้วนะ เต่าไม่โดด เอ๊ะเดี๋ยว ยังครับกำลังแข่งอยู่ครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเดี๋ยวผมดู ชื่อแมวพี่เป็นไงบ้างน่ารักไหม ชื่อแมวเหรอฮะ กี้ใช่ไหมชื่อว่าฟุกกี้ใช่ไหมเกฟุก ชื่อแมวกู บ๊อบบี้มาเล่มาเล่มาเล่เฮ้ยเอาแมวมาเล่นดีกว่า ที่เจ็ดแมวมากกล้ารู้ไหม ทำไม เฮ้ยเลย จริงๆอะพี่เจ็ดเอ้ยผมให้อาหาร คือพี่ก้าวรู้ไหมว่าพี่สอนสไตล์พี่ยอมเขาไปเถอะกับอะไรยิงเว้ย ชูทำไมรู้สึกเสียงไก่ร่อนจังเลย เดียวมาเลยเวอร์15ก็สามารถสู้กันได้ละ ใช่เกมที่ดีมาก เขาเส้นชัยพอดีโอ้ทัน ยังทันโอ้ยลงยังเข้าทัน
เปโลเหรอ เข้าทันเป็นไงเป็นไง ชื่อแมวกูแม่งใครอยากรู้ก็อ่านเองนะ นะชื่อแมวก็คือแทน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 คู่หูของชิโฮะ1วิลลี่ กินข้าวยังกินข้าว แส ยัง ดงฮะเจ๊ฟุกเอาลุงโชว์วัดโอ้ยน้ำลายผมน้ำลายใหญ่อะไร แบบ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  เจ๊ฟุกเอาลุงโชว์วัดแล้วไม่สัตว์เลี้ยงเลยเจ๊ฟุก เนี่ยชื่อมันเนี่ยก็อ่านดูสิเขาชื่ออะไรเนี่ยพี่ ฮ่าฮ่าฮ่า อ้าวหนีไปแล้วบ๊อบบี้ไปซะมึงบ๊อบบี้จะไปก็ไปนึกจะมา พี่แค่คนต่อสู้เพียงข้าง เคียงข้างๆเคียงข้าง ๆเหงา เสียงข้าง พี่เป้ ๆเพื่อกดไม่ทันกิจกรรมที่สุดแล้ว อะไรเนี่ยลืมเปิดดู เหงา ครับ ตัวกูอาจจะเล็กไปหน่อยตัวละครกูน่ะ ไม่น่าหน่อยนะฮะ เล็กมากเลย ครับผม ๆเรื่องนั้นพี่เป้เข้าใจดีใช่ไหมว่าคนเราก็ต้องมี ไหนอ่ะในตัวโอ้โหนี่ตัวละครแล้วฮะ พรุ่งนี้ผมน่าจะแทบไม่ได้เรียนเลย แม่ มั้ง คนเล็กกับเพื่อนเลยเล็กมาก ซึ่งเดี๋ยว3 ทุ่มอย่าค่อยลงบอสอีกทีครับ ความรู้สึกของมัน นี่คนหรือมดฮะ แล้วน้ำคิดว่าไง น้ำอยู่ในกลุ่มประบาอ๋ออยู่ใช่ น้ำเชื่อไง ไม่อยู่ ม่วงชั่ว โอ้โหเย็นก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โหเมื่อยมากโอ้โหเย็นก่อนนั่งมาพักใหญ่ละตอนนี้หาเหตุผลที่ 7 โมงเลยนะต้องใช้วิธีเลยมา เราพาคนนี้มา หาฟาร์มในสิ่งดิ ดีเราพาวิลลี่มาเล่นด้วย ว่าจะด่านอะไรวะ โซน ด่านเดินไปวันนี้พาวิลลี่มาเล่นเวแอนโซด้วย พี่อ้าม ละ เพื่อนพี่คนนั้นอยู่ไหน ใครเหรอ รู้เปล่าว่าใคร กับคนนั้น ไม่รู้ครับ ใครวะ ถาม กับคนเมื่อวานเนี่ย อาม อันนั้นไม่ใช่เพื่อนพี่ อามเอ้ย นั่นมันเพื่อนน้ อามเอ้ย ำฮะอะไรล่ะ วิลลี่นี่ใครเอ่ย ลุงโชวอน เป็นลี่คน เฮ้ยเลยอีกแล้วเอ้าอะไรวะเนี่ยทำไมชอบเลยบ่อยจังวะ เขาเล่นเขาใช้ขวาน เฮ้ยเลยอีกแล้วโอ้โหทำไมช่วงนี้แม่งเลยบ่อยจังเลยโอ้โห จะฟาร์มสิ่งไหนดิ สิงฟาร์มไม่ฟาร์มสิง นั่นแหละสิ่งฟาร์มไหนดิ ฟาร์มฟรี ฟาร์มทุกคนจะอยู่เอ้ยก้าวไปทำภารกิจแบบเมื่อวานไหมครับ เอ้ยเจอห้องแล้ว อะไรภารกิจจีบสาวเหรอ ผมไม่ทำแบบพี่เป้หรอก ไม่ แต่งชุดเหมือน อันนั้นอ่ะพี่ได้ข่าวว่าเองเป็นคนนำพาพี่ทำไม่ใช่เหรอ ไม่ผมพาใครกล้าทำไม่เคยพาพี่ทำเลย เฮ้ยจริงเปล่า นี่พี่พาผมไปเหรอ เอาละเฮ้ยทำไมชวนเด็กไปทำอย่างเงี้ยฮะเราเนี่ยฮะ ไม่ก็ไม่แค่ไปหาเพื่อน จริง จริง เหรอเพื่อนที่เป็นผู้หญิงใช่ปะโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหเตาอีกแล้วใครยิงเออใครทำอย่างเงี้ยโหดร้ายมาก วางสายอ้อยเนี่ย มีฟาร์มสายอ้อยด้วยแป๊บเดี๋ยวไปทัวร์แป๊บ มาพี่อ้ำแต่งตัวให้เหมือนกันเหมือนเดิมชุดเหมือนเดิม เอาเลย ฮือ เซตอะไรต่อเมดเอาป่ะผมจำ โอ้ ได้ ย มาเล่นเวแอนโซกูจะพามึง ถุง เที่ยว ก็ เล่น มือถุงมือ ก็ต้องพาผมเวลก่อนละฮะเพราะผมน่าจะเวลต่างกับเจ๊มากเลยครับ เดี๋ยวจะบอกเซิร์ฟให้ รองเท้าคร ครับ บ ผ ร ม อบ10 ปี ผมเราไม่ต้องใส่ เรามีเคลียร์กัน เมื่อกี้ใครอะไรนะเกรดม่วงมาชนไม่รู้กลายเป็นเต่าเลย โหดร้ายมาก เลี้ยงอวยหา ปีกอิสระเหมือนปะเดี๋ยวไปดูก่อนจำได้เราเคยถ่ายรูป ฟาร์ม คู่ สายอ้อยเดี๋ยวทำไมทำไปนี้จริงเลยเนี่ย แป๊บเฮ้ยอย่าเพิ่งออกกันนะเดี๋ยวพี่เข้าไปชมด้วย เอ้ยพี่อาร์มผมใส่เซตครบแล้วนะเซตเมื่อวาน เปลี่ยนเถอะเชอรี่ นั่นแหละเซตนี้ดี ดี สุ แล้ ด วครับแต่มีขนมไหม เฮ้ย มีอะไรไหม แฟน ค้าง โลก ค้าง
ฟาร์มแฝดนรกครับผม โอ้โหเรานี่เองเกรดม่วงทำไมทำกับพี่อย่างนี้พี่อาร์มถ้าไม่เจอผู้หญิงก็ออกเนาะฟันเนี่ย เอ ออกเลยครับ ทำไมชั่วร้ายขนาดนี้ฮะ พี่เป้จะเข้ามาฟันเนี่ย เมย์สอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ฮะ แป๊บนึงนะเหมือนมีกดเสียงเอฟเฟกต์อะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็จากหายไปอะเสียงหาย อายาย นั่นน่ะสิ ยายด้วยนะเดี๋ยวทั้งหมด อะ เนี่ย เพิ่งรู้เหรอ พี่ก็ด่าผม เอฟเฟกต์พี่มันเป็นแค่เสียงเอฟเฟกต์ อ๋อหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า อันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย แป๊บนึงนะไอ้ด่านเนี้ยเอาอะไรก็ได้ขอเป็นบวกอะอะไรก็ได้อะ คือปัญหา หาสาวดูข้อมูล แป๊บเดี๋ยวพี่ไปทัวร์ใจเย็นเดี๋ยวพี่ไปทัวร์บ้าง อืม เพื่อ โอ้ย คุณ นี่หญิงอายุ13หญิงอายุ13 เฮ้ยไม่ได้หรอกพี่ท่องไว้ช่วงนี้มันเป็นคุกแหมมันช่วงนี้มันต้องขึ้นใจอะไรก็เป็นคุกเห็นไหมไม่ใช่เป็นทุกข์นะ ไม่ใช่พี่ แต่เป็นทุกข์เป็นคุกไม่ใช่ทุกข์คุกทุกข์คุกลืมไปเท่าไหร่วะเนี่ยแป๊บ พี่ไม่เคยบอกแล้วว่าพี่ทำอย่างนั้น พี่คุยเลยผมไม่เกี่ยวผม พี่เค จะ ยบอก ยืน ว่า ดู พี่จะหาเพื่อนเฉยๆนะ นั่นแหละพี่หาเลย ผมไม่เกี่ยวเดี๋ยวโดนนัดด่า ด่าแหละ เอาใครชน คุมเป็นคนจะ ใครทำร้ายกันอย่างงี้อย่างงี้ เขารู้อะ เขาหาเพื่อนเฉย อะไรเนี่ยเขียนมาอะไรวะ คุยกับผู้หญิง ๆเขาคุยกันอีก ไม่ให้ นี่ก้าวไม่ได้คุยเหรอ พี่ไม่ให้ อ๋อไม่รู้ พรุ่งนี้พี่ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพรุ่งนี้พี่เลิกดึกเนาะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนแล้วกันเนาะ พี่พรุ่งนี้พี่เลิก คนแข่งทีมก็ได้นี่ นะ เรื่องของเขาดิ อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ ตบกันไหมก็ ใช่ก้าวตบกับน้ำป่ะฮะพี่เชียร์ข้างน้ำแน่นอนเลยโอ้โหเกตม่วงชนจะโหร้ายกับโมไปไหนดิยิงไก่อย่าง ก้าวหรือถ้าก้าวกระโดดทับน้ำ ผิดเลนเลย ผมขอมือผมพี่ผมให้พี่มือเลยผมขอมีดผมขอแทงคอพี่ก่อนแล้วผมให้พี่ต่อยเลย10 ที ก้าวไปจ้างตัวเมียเนี่ย ใช่ทำไมก้าวทำตัวอย่างงี้นะฮะ ใช่เตะออกจากเขาไปเลย เดี๋ยวไม่เอา อย่าลืมน้ำปั๊มหัวได้นะน้ำปั๊มหัวได้ ว่ะ ตายมากคนนี้ โลกนี้ไม่เท่าเทียมก้าวจำเอาไว้ อยากให้พี่เป้แจกอีกเดี๋ยวรอพี่คิดกิจกรรมก่อนไม่รู้จะทำอะไรดีละ ทำไมพี่น้ำเป็นคนอย่างนี้ ทำไม นี่แหละนะ โอ้คนไปอยู่พี่ไปอยู่กับพี่ปีแป๊บเดียวที่พี่เปลี่ยน ไม่ทันดับอนาถ อยู่กับพ่อแม่พี่ชาย2 คน เดี๋ยวพี่จะจัดกิจกรรมอย่าคิดก่อนว่าจะเอาเป็นกิจทำอะไรดียังคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่รู้จะทำอะไรนะ เนาะ แนะ พี่อามนี่ใครเนี่ยมึงใครเนี่ยมาแต่งกูเนี่ยใครวะ ก็ว่าทำไมห้องมันโล่งพวกเองนี่หายไปกันนี่เองทั้ง2 คนเลย ใช่ เพิ่งสังเกต เฉพาะที่1ทำไมทำอย่างนี้ถ้าใครดูข้อมูลผมก็พี่อามแฟน พี่อ่านไม่ใช่พี่ไม่อ่านนะพี่อ่านของเรานะฮะ อย่ามาบังเดย์แฟนอีกคนนึง พี่อ่านของเราแต่ไม่ได้อ่านออกสื่อเข้าใจพี่อ่านเรื่อยๆแหละพี่อ่านทุกอย่างอะนะยกเว้นไลน์กลุ่มอะไม่อ่าน ไม่ต้องทักกันมานะไลน์กลุ่มไม่ต้องทักกันมานะ เฮ้ย เอ้ย เพื่อนไหมวะ บีมามีคนบอกชอบน้ำด้วยเมื่อกี้ไปเข้าท้องใครล่ะหัวท้องใช้คำว่าอีกเนี่ยนะใครอีกแล้วพาไปโอเคพี่เตหรือพี่เป้เดินน้ำมานะ ค่ะ ทำไมน้ำไม่เป็นละครอย่างนี้ทำไมน้ำนี่แบบ ฮะ ผมฟังไม่รู้เรื่องเลย คำว่าอีกนะเนี่ย กูอยู่ เพื่อนพี่น้ำ ครับ พู ผ ด ม อะไรผมฟัง ส่งชื่อเซิร์ฟมาให้ผมเลยนะฮะเดี๋ยว อ๋อ โอเคฮะ เพื่อนน้ำพูดว่ามีคนแบบบอกชอบน้ำไม่เฉย ชอบโคตรเยอะเลย ผมไม่รู้เรื่องนะ ครับผมโอเคฮะ แต่ว่าพี่รู้เรื่องหมดทุกอย่างไม่ใช่พูด เอาเป็นว่าพี่อ่านเรื่อยๆนะไอแชทสดเนี่ยนะแต่พี่อ่านในใจ ไม่ใช่ อ่านในใจ ก้าวไปเร็วก้าวไปเลยไปเล่นจ่ากัน ไม่เอา เริ่มเลยพี่ไปเล่นละ ผมจะแต่งชุดนี้แหละแฟน ผิดเกิน
มีคนชอบพี่น้ อ่า ส่วน จะลงบอสทั้งทีแต่ไม่มีชุดลงกันนะ ำ แต่ว่านั้นเอาเป็นว่านั้นถ้าจะเวลกันเดี๋ยวพี่ช่วยวันเสาร์อาทิตย์แล้วกันเนาะถ้าจะเวล คือตอนนี้ เออ รู้ความจริงหมดแล้วไงเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ต้องคิดอะไรมาก อย่าเพิ่งหลับสิเราเนี่ยรีบเหรอฮะ แต่ว่าตอนที่พี่ยังไม่รู้พี่คิดใช่ไหม คิดเยอะแยะเลยอันนี้คือความจริงหมดแล้ว แปลว่าตอนนั้นพี่คิดว่าพี่ชอบพี่น้ำใช่ไหม ไม่ได้คิดอย่างนั้น หรอ ก็คือ แม่ง ไม่เคยชวนหมูเข้าท้องเลยว่าเจอพี่น้ำไล่ออกอย่างเดียว โหดร้ายมาก คือพี่ไม่ได้พูดคือพี่ไม่ได้คิดอะไรแล้วน้ำบอกพี่แล้วทั้งหมด นู่น ทั้งหมด ตอ ที่ น เขาคิด ตอนเจอพี่นาวครั้งแรกอ่ะพี่อาร์มไม่สนอะไรพอมาอีกวันหนึงเว้ยพอมาอีกวันหนึ่งแม่งเข้าท้องไปแบนหมูแม่งเลย ล่วง ไม่ได้ทำเลย อ้าวอีเอางออะไรวะไปเปลี่ยนชื่อมาแล้วเรานะ เฮ้ย คนยิงแถวนี้เยอะ ผมเนี่ยเราเล่น พี่ไม่ใช่คนยิงพี่คนยิง พี่ยิงเหรอพี่ ยิงเลย ตาย ยิงทิ้งเลย ยิงทิ้งเลยด้วยเหรอ ไม่ถึงอีกแล้ว สวัสดีครับทุกคน พี่ สวัสดีครับ พี่เป้พี่เปิด ครับ ไม่เขิน OBS ยังไงอ๋อเดี๋ยวพี่สอนแล้วกันเนาะถ้าอยากรู้อะเนาะเดี๋ยวพี่สอนก็ได้ อยากรู้เหรอเดี๋ยวพี่สอนก็ได้เนาะกล้องอะมันจะมีอยู่นะ มันจะเป็นอันไหนวะเดี๋ยวพี่มันจะเป็นอันไหนวะเดี๋ยวพี่ตั้งค่าไว้อยู่อันไหนสักอันนะเนาะ ไอ้ดูละคร ไหนวะ อะไรเอ่ย วิดีโอใช่วิดี ดีบ้านดี เพิ่มเป็นวิดีโอแคปชั่นอะไรอันเนี้ยเนาะแล้วก็ตั้งเป็นกล้องหน้าของเรากล้องจอเนี่ยกล้องจอนะอย่างนี้เลย แป๊บเดี๋ยวพี่เป้พูดใหม่แล้วจ้าจ้าจ้าวันนี้ไหมวันนี้ จ้าอะไรกันเนี่ย2 คนนะฮะ พี่ถามเพื่อนพี่ว่าเอ้ยนี่แล้วสรุปว่านายมองเราเป็นอะไรกันแน่นายมองเราเป็นเพื่อนปะเนี่ยทำไมนายมองเราเป็นศัตรูแล้วเพื่อนตอบว่ารู้ไหมเพื่อนตอบว่ามันมองพี่ว่าเป็นเพื่อนที่เป็นศัตรู เอ้ย พี่รู้แล้วว่ามันคือศัตรูอะไรพี่รู้มันไม่ใช่ความหมายแบบเป็นแบบการสู้อะไรพวกนี้นะแล้วใครแย่งอะไรกันนี่เลย แย่งใครแย่งผู้หญิง แย่งใครเราเนี่ยฮะทำไม โอ้ยขี้โฟม โอเคไม่เป็นไรหรอกนาตานะมีอะไรก็ถามพี่แล้วกันนะอยากรู้เลย วันนี้ครูต้องพาไปบ้านแขด้วยวะโอ้โหเกือบตาย แค่แย่งอะไรกันนิดหน่อยนายอย่าไปใส่ใจเลย นึกจะพาใคร ถ้า ไป ไม่อยาก บ้าน ให้ใส่ใจแล้วมาบอกให้อยากรู้ทำไม ใช่เนะ ไม่ได้บอกให้อยากรู้ไง เออ แค่บอกเล่าให้ฟัง บอกเล่าด้วยทำไมเราตัวอย่างนี้เนี่ยบอกเล่า โอ้วันนี้ทำไมครูต้องพาไปบ้านแขวะเกือบตาย อ้าวก็ตายยังไง หนีตีน ก็ยังไม่ตายนี่ก็ มันไม่ชอบ แล้วก็เกิดใหม่อย่างนั้นแหละ มันไม่ชอบเด็กคิดนะอาลีเด้อโอ้ ดักตีเลย ดักตีมันอะ ดักตีเองนี่แหละ พร้อมเลยนี่ก็เดินตาย ฮะ ใกล้จะได้เวลาแล้ว ก็จะได้เวลาแล้วฮะก็ จะได้เวลาในการ เอาสิผมเดิน สตรีม อยู่ ใช่ กับเพื่อนอะ เนี่ย ไปกันห้า ใกล้เวลาจะปิด ค ส น ตรีมแล้วเดี๋ยวก่อนจากก็จะมาเปิดก่อน โอ้ เหมือนเมื่อกี้มีใครส่งอะไรมาให้ว่า โอ้มีตี จัดไปกันดั้มอย่ายอมแพ้นะกันดั้มเดี๋ยวแป๊บนึงนะตานะเดี๋ยวพี่อ่านเนาะเดี๋ยวพี่อ่านแป๊บนึงเนาะ พี่เป้บ้าคนดำเลยเหรอพี่เป้ ฮะ พี่เป้บ้าโปเกมอนได้พอเหรอพี่เป้ผมถามจริงเหรอ ทำไม พี่เป้บ้าโปเกมอนได้พอเหรอ เอ้ย เออ ผมรู้ถ้าพี่เป้บ้าโปเกมอนพี่เป้ต้องรู้ทุกตัว เอาเงี้ยเป้ โปเกมอนตัวไหนที่เป็นโปเกมอนที่มีความดี ครับผม งามมากที่สุด ฮะ พี่ถามหน่อย ครับผม โปเกมอนกับโมกุลอะไรชนะ โงกุลสิครับ โมกุลน่ะ แล้วทำไมถึงเป็นโมกุล อ้าวก็โปเกมอนมันอยู่แค่ในโลกครับโงกุลนี่มันวาร์ปได้เอานอกโลกได้ ส่วนต้าที่ถามมาเนาะมันจะเป็นไมค์อยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยตรงเนี้ยตรงอันนี้กลางเนี่ย ผมจะไม่ไปบ้าน โอเคครับไปเจอกันพรุ่งนี้นะถ้าพี่สตรีมเนาะ ไปเถอะก้าว เนาะนี่มันจะเป็นอันนี้แล้วเราก็ปรับไมค์ ไม่เอา อันนี้จะ เดี๋ยวหนีตีน แล้วก็ วัน ค่อย นี้ ๆปรับ ก็ โอเค เกือบไม่รอด อย่างนี้เนาะโอเคเนาะโอเคนะ นู่นเดินอยู่กันตรงสนามบ้านเคอะแม่งออกมาก็10 คนผมไปแค่5 คน คิดดู อันนี้รอบสุดท้ายแล้วนะ ก้าว เออ เดี๋ยวพี่จะถามก้าวนะแล้วต้องจะถามว่ามันคืออะไร มันคือการหนีตีนจาก อ่าฮะ ผู้หญิงช ฮะ อบผู้หญิงคืออะไร ทอม ไอ้เหี้ย ไม่พี่บอกว่าผู้หญิงชอบผู้หญิงไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ว่าเขาเป็นเพศอะไร
ครับผม ก็เพราะชอบผู้หญิงไง ครับ พี่เป้ไม่ใช่เลสเบี้ยนนะ อ้าวพี่กำลังจะตอบเลยฮะอะไรฮะ ใช่เลยป่ะล่ะ พี่น้ ครับผมอะไรครับได้ยินครับ ไปเขาพูดว่า แล้วเขากลับมาเขาพูดว่า ไป เขิน ไปไอ้นั่นดีมีบอกว่ามีคนบอกว่าชอบแล้วก็ปีละไป เขาโดนเยอะ ำ แล้ว ได้ยินพี่น้ำว่าเขิน เป้ตัวใหม่กู น่าเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ เป้เป็นไงบ้างตัวใหม่กู ไหนครับ เห็น ก้าว มาก โอ้โหสุดยอดฮะนี่ตัวอะไรวะ ว่าพี่ควรจะใส่เสื้ออะไรโชว์วอนดิ ผิดอันผิดอัน ตัวผู้ชายเนี่ย ค่ะ ใครโทรมาอีกวะ ครั้งแรกที่ได้หินแบบใช้แบบมาใช้โชว์วอนแดด ใครโทรมาในเฟซเนี่ย แหมมีคุณหัวหน้าช่องด้วยนะ ผมไม่เกี่ยงด่านผมเล่นได้ทุกด่านแหละนะ ใครวะ แต่แค่จะปวดหัวกระดานบางด่านแค่นั้นเอง ใครเนี่ยกูไม่รู้จัก โอ้ก้าวห้ามใช้คำหยาบคายนะไม่ดี ก้าวทำไมก้าวทำตัวอย่างเงี้ยฮะเป็นเด็กเป็นเล็กทำตัวดีๆหน่อยเราอะ โอ้ไม่รู้จักเลย ไม่เลื่อยทำตัวดีหน่อยเราอะทำตัวดีๆหน่อย รู้จักแล้วรู้จักแล้วรู้จัก พี่ก็ทำตัวดีๆให้เด็กมันได้รู้ดี นั่นนะสิขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไปวันนี้บ้านแพ้ไปทำไมเดี๋ยวนี้ตีนอีกไม่เอา เฮ้ยดีแล้วก้าวเป็นประสบการณ์ชีวิตในการแบบ เป็น ฝึกเอาไว้พี่ มึง แข่ง จะ ก้าว ไปอีกเลยนะมึงนี่เกือบหนีตีนไม่ เอ ร อ อด เออเออ มึงอะกูเห็นมึงนั่งหลังท้ายผมเลยไม่ใช่เหรอ ไม่น่าเลยนะต้าทำไมต้านี่คอมพังซะแล้วไก่บินเอ้ยไม่ไก่ไม่บิน บ้านแคร์ไม่ชอบอาลีวะ อ้าวมึงไม่รู้อีกก้าวพี่บอกแล้วไงก้าวมันเป็นการฝึกประสบการณ์ชีวิต มันเป็นการฝึกฝีเท้าก้าวว่าก้าวจะสามารถหนีตายได้ทันไหม ไม่ไปใครไปมั่งอ่ะพวกเนี้ย มี แป๊บนึงนะ มีพี่ก้าวมีเพื่อนก้าวมีน้องก้าว ก้าวรู้เรื่องว่าเปิดไมค์อยู่อะ นี่ผิดเกิน โอ้จ้า อ่ะส จ้ะ รุปไปกี่คนพวกเนี้ยรถนั่งได้10 คน รถนั่งได้10 คน อีกนานเลยแล้วเราเนี่ยโหไม่น่าเลย ทำไมรถมันนั่งไม่ได้สัก32 คนนะ ตอนนี้พี่ก็ยังสงสัยว่ามันรถอะไรว่านั่งได้ตั้ง10 คนอะ รถชาติเลยพี่รถชาติ แล้วแต่ ไปหมดเลย เฮ้ยเอาอีกแกแม่งโดนบั๊กไอ้ตรงนี้อีกแกเฮือ ไม่ไปกูไม่ไปกูจะ เอาอีกแล้วเอาอะไรวะเนี่ย กูไม่รู้ตัว ไม่เอากูไม่ไปกูไม่อยากหนีตีนเดี๋ยวกูตายมีใครไปมั่งไอ้นัด1 มึง2 เฮือ ไปสิ โอ้โหอะไรเนี่ย แจม5 นะแล้วก็ยังไม่ได้จบสตรีมนะยังไม่จบสตรีมนะย้ำไว้ก่อนนะยังไม่จบสตรีมนะนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะไปเปิดกล่องกันก่อนใช้ดวงวันนี้ให้หมด เพราะว่าโดนนี้ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ใช่ดวงวันนี้ไม่มีก็ใช้มันให้หมดไปเถอะ ถ้ากูไปมึงจะให้ของใช่ปะแป๊บนึง 300 โชว์ โอ้โหมีของล่อด้วย ต้องมีของล่อก่อนไปด้วย แล้วถ้าเกิดไปแล้วไม่ได้ เฮือโอเคนะเดี๋ยว โม่มึ เปิดของแล้วเนอะ แม่งไม่ให้กูหลอกเชื่อ ส่วนพรุ่งนี้เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าว่างไหม ว้าพี่เป้วางทุกวันอยู่แล้ว ขนาดนั้นเลย อย่างกับว่างทุกวัน ก็ตอนก่อนพี่นอนไง จะอยู่ ไม่ กับผู้หญิงนะเดี๋ยวเอ้ยกูไม่อยู่พวกผู้หญิง มันไม่ชอบขี้หน้ากู อยู่คนเดียว ทำไมแต่ละคนเป็นนิสัยอย่างนี้วะ ใช่ คือแบบคือไม่รู้ดิผมเป็นคนคุยกับผู้หญิงได้เว้ย ไว้แล้ว ผู้ชายบางคนเป็นคนที่แบบคุยกับผู้หญิงไม่ได้ไงคือแบบมันแปลก ครับผม ก็ไม่ make sense กับเรื่องพวกนี้ มา นะ ด้วยกันหน่อยไหม ไม่ละฮะ วันนี้คงต้องนอนดีกว่าครับ แล้วก็เข็มกัดผู้กล้าไอ้เข็มผู้กล้าเข็มผู้กล้านี่เอาทำอะไรได้ฮะ แล้วตอนนี้มึงอยู่ไหนเนี่ย ฮะบ้านไหน เอ้ยหายนั่นถามเจ๊กันครับเจ๊ครับเข็มผู้กล้านี่ทำอะไรได้ครับหายอีก ฝึกวิชาฉันหน่อย ฝึกวิชานะฮะมีกล่องอะไรโอลิมโพส1 ใบจัดไปดวงไม่มีนี่แหละจัดชิวบัตรเชิญกับบัตรเชิญ ไม่ไปอยู่โรงเรียนดีกว่า บัตรเชิญมา2 ใบเลย ไปกันเถอะไป เอาละเหลือกล่องมังกรวิบวับจัดไป
ได้ค้อนทอง1 อันกับโทรโข่ง3 อันใบที่ 2ใบที่ อาวุธ 2ชู ในห้องพักค ซูเปอร์หัวหน้าห้อง ไปเปิด ชูแล้วก็บัตรเช่าชุดอีกแล้ว เมื่อเช้านี้ไปเปิ อั ด นสุดท้าย มีอยู่อะไอ้ จุ๊บ ไม้เท่า โอ้โห เท่าบอก ตัวสุ่มปาดน้ำตาแป๊บชูเฮ้ย เออ อะไรเนี่ย ความตั้งใจของมังกรทอง โอ้โหอย่าในที่สุดก็มีไอเทมออกมา โอเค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  มัน อุ้ยของกากอุ้ยสุดยอดของกากอุ้ยสุดยอด วันดีทุกคน เอ้ยผมเป็นไหมว่าตะกี้เนี่ย เปล่า เองอะลั่นเต็มที่เลย ฮะ ทุกอย่างออกจากไมค์พี่หมดเลย ได้ยินทุกคำทุกประโยค นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ ก็นั่นน่ะสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้มีเยอะ มีอะไร โอ้มีหลายอย่างเลย เมื่อกี้ทำอะไรวะ กดแซดแล้วก็คลิกขวา มังกร ไปแรกเหรอ ขวา อยู่ไหนวะไปแรก ครับ ฮะ ใช่ครับ ผมใช้วิชาว่าใต้คีย์บอร์ดผมมีเงินอยู่เท่าไหร่ ใต้คีย์บอร์ด อยากบอกว่า60 บาทเองนะ ไม่เกิน100อ่ะไม่ให้ไม่เกิ อ้าวน 100 เอา60 บาทต่อเอา 20 ไม่รู้ มากกว่า20 เอา60 บาทไง ได้แต่วอนอ๋อนี่ไง โอเคได้แล้ว โอ้แล้วก็ตีบวกอีก โอ้จุกครับ จุกเลย ดูสิตีบวกเท่าไหร่50 โอ้ยังดี50แต่แดนพี่หมุนตู้ไปปีเอโร่เลย หมุนตู้ปีเอโร่เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าถ้าพี่เข้าสู่สาธารณะปุ๊บ มันมีโอกาสที่จะเด้งสูง ใช่เหมือนกันพี่ เฮือแป๊บหนึ่ง สูงมาก ติดเอสเถอะติดเอสมาโอ้โหยังเออีก3 รอบแล้วยังดีนะแม่งใช้ทีละ50 ทีเฮ้ยเออยู่ยังเอสมาให้ได้เอสมาเฮ้ยโอ้โหเอสดิไม่เอสทักทีเอาเอสอีกเฮ้ย มันเหมือนแบบเล่นแบบก่อนพนันอะไรพวกนี้ ยังไม่เอสเอาตังค์ไม่หมดก็อย่าเพิ่งหยุดเอสแล้วเย้เอสแล้วอามแล้วเอสตอนไหนไม่เอสหรือไม่เอสนะเอสตอนตังค์เหลือ15,000พอดีอ่ะ ใครโทรใครไหนก็โดนมอง เอสสักที อยู่ห้องนี้ เกมในสตรีมเหรอในสตรีมพี่ไม่ค่อยได้เล่นเนาะพี่จะเล่นอะไรนะฟรีสไตล์2กับดอท2เฉยๆมีแต่2อย่างเดียว แก้แกดูอยู่ ไม่ว่าหรอกไม่ว่าเอาเลยเต็มที่ แกชอบผู้หญิงแกรักผู้หญิง ไม่อะเกลียดเด็ก แล้วถ้าไม่ชอบผู้หญิงนะคะ เอาอย่างนั้นก็เด็กเหมือนกันแหละ ได้ใครชอบเกย์พี่เต้เกย์ ขนาดนั้นเลย พี่เป็นเกย์ ได้เป็นเกย์ น้อยช่วยบอกถึงไว้หน่อยนะ อ๋อ น้อยสุดน้อยที่สุดเลยนะ ว้าวเขาจีบกันแล้วไม่ควรยุ่งได้แล้วแบบนี้ช้ำแมวหัวลง แป๊บนึงนะอาการอย่างเงี้ยท่าจะหลุดแล้วล่ะ อ๋อเหรอ ค้างนะ เดี๋ยวมันไม่ใช่ละ อันนั้นช้างครับ แป๊บอัน มันเริ่มไม่ใช่น่าจะอย่างนี้แหละ โอ้โห ตอนนี้ตัวใหม่เวล เอาเย็นๆทุกคนเลย ตัวใหม่เวลแซงไปแล้วนะตัวใหม่เป็นเกม เหรอฮะ แซงไปแล้วตัวก็ใหญ่เลยนะตัวก็ไม่ใช่เล็กๆกันนะ ยามไปเล่นพีบีกันเปล่า ทำไมน้ำชอบอยู่ตรงพื้น โอเคสรุปว่าหลุดครับ จบครับ แล้วทำไมมันติดของน้ำเนี่ย จบครับสรุปว่าหลุดนะฮะโอเคฮะ คิดเฉยๆว่าน้ำอยู่กับเพื่อนที่อลังการมาก ใช่ ทำไมล่ะ แป้นสวยดีเหรอนี่ ดีผมเงี้ยเพื่อนน้ำอลังการ ก็อลังการแล้วไง ก็ไม่มี นะ อะไร ซึ่งช่วงนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดกันนะฮะคีย์บอร์ดอันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดของ Scorpion นะฮะรุ่นจะเป็นรุ่น KG749 เป็นยังไม่มีอะไรทันนะ นะใช่ไม่มีอะไรทำแล้วมารีวิวคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดไฟกระพริบปิ๊บนะปิ๊บด้วย พี่ป๊อปเป้ปดิดาป๊อปปดิดูกุ๊บจิ๊บ กี่บาทเหรออันนี้ที่จริงราคามันอยู่699แต่พี่ไปต่อมาเหลือได้ต่อสุดๆแล้วได้แค่350 บาทเองต่อมาได้แค่นั้นแหละต่อยับอะ ถ้าเขา จะต่อทั้งทีอะ อ๋อ
จะต่อทันทีมันต้องมันจะต้องต่อ พี่ไม่ต่อให้เหลือ50 บาทไปเลยล่ะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่มีกิจกรรมให้เป็นแอดมินอีกใจเย็นใจเย็นนะส่วนจอเทลนี่ตอนนี้พี่ดับไปแล้วนะโอเคนะส่วนคีย์บอร์ดนี้ก็เป็นคีย์บอร์ดมีไฟตะรันอะไรฮะ โอเค ครับ แต่พี่คิดว่าเขาเป็นไม่ได้หรอ ก็คุณลุงเขาไม่มาแชทกับผมเลยอ่ะ จริงนะเพื่อนพี่น้ำไม่ต่างอะไรกับพี่น้ำเลย นะใช่เลยเอาเป็นว่าเนาะเดี๋ยวกิจกรรมเดี๋ยวพี่จะลงไว้ในเพจกับในไลน์กลุ่มเนาะซึ่งถ้าใครอยากจะเข้าเพจหรือในกลุ่มก็จะอยู่ข้างใต้คลิปเลยเนาะใต้คลิปไปหาเอาเหยียดแขนเหยียดขาก่อน อันนี้ผมผมฟังเสียงพี่เพื่อนพี่น้ำไม่รู้เรื่องเลยผมพูดอะไรก็ไม่รู้ นี่ตอนแรกๆน้ำก็ฟังไม่รู้เรื่องนะ ขอไปเลยสิไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเราแน่นะก็ จิตในการฟังได้ ผมเล่งหูฟังจนดังก็ เอา ไม่ ละ ชัด เนาะ อยู่ดี วันนี้พี่ก็ จะชัดได้ไงหรอ ปิดสตรีมก่อนนะ ส่วนถ้ามีอะไรอยากจะถามพี่เกี่ยวกับสตรีมก็ถามมาได้เนาะเดี๋ยวพี่จะบอกให้แล้วกันนะ ได้ โอเค ได้ยินแต่เสียง ไว้เจอกันพรุ่งนี้ หรือเปล่าไม่รู้นะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มาสตรีมเกมเพราะว่าเลิกดึกนะอาจจะมานั่งพูดคุยเล่นธรรมดาโอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เจอกันไปละบ๊ายบาย